แรงนั่นจูงจะมีใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะโสถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลังจังฟอนวัดต้นแก้วประกินเข้าแลตังในวัดเนอะแต่เดี๋ยวปิกอนุโมทนาขอบคุณกับศรัทธานางสาวจันบองบุญธาราและนายวิชิตบุญธาราและนายวินิตบุญธาราเนอร์ให้ร่วมทำบุญตามต้นเงินปล่อยหลวงแม่เอ้ยเนอร์ได้ร่วมทำบุญในโอกาสนี้นายเจริญนางยุพินบุญธาราพร้อมครอบครัวนางแสงจันทร์ประพฤติและนายบุญเสริมบุญเติมและนางจิตรพรเกินคำเนอได้ร่วมทำบุญและขอขอบคุณกับครอบครัวสุนันทะได้แจกยอดต้นเงิน1,300 บาทเนอในโอกาสนี้สาธุการยินดีกับทุกคนทุกท่านพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธเทปาพุทธโมพุทธมังคละมากัมมาสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญเจเรเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีติถีอันวิเศษแทนนั้นหมายมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายคณะกนาทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านอธิการสมปานวัดอินทกินเป็นเก้าพร้อมด้วยอันเตวสิกโยมเจ้าจุโตนจุปองค์โหนแห่งห้องไปนอกหมายมีอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็ปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรวัตถุตานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงวัดสังกัญยอมว่าสันนี้แต่ดิลีกำมักกำหาธนามีด้วยประการสัตใดสัตใดสมินตันจูจุปันอุดมโสมสารวุติจูอย่างจุประการนั้นจูจะมีใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะโตถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะลังนิมนต์หัววัดที่ตั้งเข้ามานะครับเนอนิมนต์หัววัดวัดลำโองหางดงเนอได้เข้ามาขอบคุณกับวัดอินทขินตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้ามาแล้วเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีวิเศษเหตุว่าไม้มีท่านสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาที่พักสงฆ์ห้วยบงในตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ทั้งภายในและภายนอกภายในหมายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองค์
ภายนอกหมายมีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพ้องน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมกระทำบุญเนื่องในโอกาสทำบุญปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะวัดสันกยอมวัดสันนั้นแต่ดีลีบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาไว้หน้าปฏิกหะห้ามเอาไว้แล้วยังวัตถุไตรยทานทั้งหลายมวลฝูงนี้เพื่อขึ้นแล้วและสมดังกรรมมักกรรมภาธนาแม่นกรรมมักกรรมภาธนามีด้วยประการสันใดดังอันพอดีสมิทจันตุจุงฮือปันอุดมสมสาโลดเป็นดังแก้วมณีโชตแห่งปัญญาจักรวัติราชนั้นจุบทจุบาทอย่าได้กาดได้กาปุญญารายสีนินาดีลำยิ่งที่ได้เกาะจริงเมื่อเป็นตาลจงเป็นพระสารกำจูอุตุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่มรรคมหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กาอย่ากาดแก้วนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสัพติติโยวิวัจจันตุ พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธเทปามุ มา นา เต เต ภวัตวันตรายโย มากรรมะสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญเจเรเอวังโหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่ดีอันพิเศษเป็นนั้นหมายมีสมณะสัทธามูลศรัทธาวัดสัน สุ ปะข้า ขังปะ ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยไตรวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงวัดสันขยอมว่าสันนี้แต่ดีกรรมกรรมหาธนามีด้วยประการสันใดสมินจันตุจุงปานุดมสมสารวุติจุเนียงจุประการนั้นจุจักมีจยตุภวังจยะมังกรังจยะมหาราภัง ขอบ จ คุ ยะ ณ ม ค หา รับ สุ ห ขั มอง วัดของหลวงพ่อพระครูวิทิตปัญญาคุณ เตอายุวันโน วัด สุ ละโว ขัง ตำบลหนองแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนอะที่ได้เมตตาแม้นว่าหลวงพ่ออาภาสก็ยังเมตตากับสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดสันขยอมสมัยก่อนนั้นที่หลวงพ่อได้รู้จักกับหลวงพ่อพระครูอาภาสมีอาลากิจได้กินตาลน่วมการเตือนกันมาตลอดนะในนามของสมณศรัทธามูลศรัทธาวัดสันขยอมขอบคุณกับหลวงพ่อพระครูวิทิตปัญญาคุณขอบคุณกับที่พักสงฆ์ห้วยบงในตำบลแม่แฝกเนอร์ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วจังฟอนวัดสันปาก้างเจิญกินข้าวแรงทางในพุกอนเนอร์แล้วก็เจิญขึ้นฟ้อนบนเวทีวัดต้นแก้วตะกี้ก็เจิญฟ้อนได้อนุโมทนากับศรัทธาบ้านพลพิง204ได้ร่วมทำบุญมาในโอกาสนี้ละครับได้ร่วมทำบุญในโอกาสนี้เชิญศรัทธาที่เริ่มทยอยตันต้นเงินต้นทองในงานฉลองสมโภชปล่อยหลวงเนอะได้เข้ามาฮับบอลจากพระคุณท่านที่ได้เป็นเจ้าพรได้รับเมตตาหลายรูปหลายองค์วันนี้ได้นั่งนักรับบุญทั้งหัววัดทั้งศรัทธาเจ้าภาพต้นเงินต้นทองในโอกาสนี้เนอะต่อไปเชิญตั้งใจรับพรเนอร์
ยะถาวาลิวาหาปูลาปาลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปาจิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสัตตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยะถาปานิโชติลาโสยะถาเอวังโอนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ถ้าเป็นวันดีอันวิเศษเหตุนั้นหมายมีมุราสธาในสุดใจไขคำนางปิยมไขคำและนายเอกลักษณ์ไขคำนางสาวออนงไขคำนางสาวชนรดาอุปินพร้อมโดยครอบครัวทุกคนได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้นำมาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันขยอมณที่นี้ดังท่านก็ดีกุศลผลบุญต่างหลายมวลพรุ่งนี้ได้อุทิศไปรอดไปหนึ่งยังก็เกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาอันปกปักรักษาตนตัวเจ้ากรรมนายเวรแห่งตนตัวตลอดถึงญาติพี่น้องทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้วดังอันก็ดีขอได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลผลทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้ไปรอดเมื่อเจ้าได้ไปเป็นเขางายไปรอดเมื่อควายได้ไปเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปรอดเมื่อลาดคือได้ไปเป็นเก่าติดน้ำติดอาการในวันนี้ยามนี้นะจุงจักมีได้ถวายทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้แล้วปากันพ้นจากทุกโศกโรคไปไข้เจ็บอุบาทเปียที่กังวลตนตรายเคราะห์ทั้งหลายข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามที่จะมาบังเกิดกับตนตัวดังอันก็ดีจุงได้ลำงับดับหายถวายทานทั้งหลายมวลพรุ่งนี้แล้วปากันมีแต่ความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญประกอบไปด้วยยะตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยาโสติปวันตุเตสปิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินาสันตุมาเตปวัตวันตาลายโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขังปะลังนายสุดใจไข่คำนางสิยมไข่คำนางเอกลักษณ์ไข่คำนางสาวอนอนงไข่คำนางสาวชนรดาอุปินได้มาร่วมทำบุญฉลองสมโภชปล่อยหลวงตามศาลาปฏิบัติธรรมของนางวัดสันขยอมในโอกาสวันนี้เป็นงานกวดดานบ้านเข้าได้มาร่วมตำบล900 บาทเนออนุโมทนาขอบคุณชมเชิญยินดีกับนายสุดใจนางสียมนายเอกรักษ์นางสาวอ่อนอนงไข่คำพร้อมด้วยนางสาวชนรดาอุปิน900 บาทนะช่วงนี้เราก็ประชาสัมพันธ์อนุโมทนายังกองบุญของกุศลของคณะสัตยาญาติโยมเราท่านทั้งหลายไปแต่ถ้าหากว่าเวลามันเข้ามาเสียงมันอุกอันเราก็จะได้หยุดกันอนุโมทนาขอบคุณของคณะสัตยาเรื่องทำความเข้าใจตอนนี้ก็สัตยาได้ทยอยกันมาร่วม
ในการสร้างบุญสร้างกุศลในการตอนยอดซึ่งต้นเงินต้นทองแล้วก็หัววัดหัววาก็เริ่มทยอยกันมาหลายวัดหลายวาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นแล้วในนามของสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดสันกยอมก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของหัววัดทุกหัววัดของคณะศรัทธาทุกหลังคาเรือนที่ได้ร่วมกันสำหรับไล่ลำบนเวทีนั้นเห็นคณะจังฟ้อนคณะจังฟ้อนของวัดแจ้จ้างเนอะกำลังฟ้อนในโอกาสนี้ใครจะร่วมทำบุญเข้ามาดังในเนอะเข้ามาดังในอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโจติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีทิถีวิเศษเหตุว่าหมายมีมูลศรัทธาอุปาสิกาอุปาสกะผู้มีนามชื่อว่านางแดงดำรงนางสายใจชัยสาวงศ์นายศิรภพชัยสาวงศ์ไว้สาระไว้การต้อนรับหัววัดขี้เหล็กน้อยอุดมชัยราชและวัดปากแงเนออำเภอแม่ริมวัดศรีดอนใจตั้งหัวได้เดินทางเข้ามาในศาลาได้นะครับเนอะไว้สายังท่านพระคุณเจ้าที่ได้เดินทางเข้ามาสู่ยังหัวแก้วอารามแห่งวัดสันกยอมแล้วไว้สานะครับเนอะวัดดอนใจตั้งหัววัดปากแงสุรินทร์ราชแล้วก็วัดอุดมชัยราชนั่นจุงขี้เหล็กน้อยนะครับเนอะมโหตกาละปัจจุบันณในวันนี้ยามนี้เป็นต้นไปเมื่อนาก็ขอให้มูลศรัทธาท่านทั้งหลายได้รับพระอานิสงส์แห่งการกระทำปั้มเป็นบุญนี้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวจำเริญทีคาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายหายจะยังทุกโศกโรคภัยอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโจกมีลาภผ่าแป้ข้าศึกศัตรูหมู่มารทั้งมวลและได้อยู่กำจุวรศาสนาแห่งองค์พระสรีสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไปใจนั้นจุงจักมีเที่ยงแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัจจันตุ พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธเทปาตุโภพุทธมังคละมากรรมะสัพพะ สุ ทุก ขี ขาป ติ มุน กา จะ ย เร โกภวะอภิวาทนา เอวังโหตุเดและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิถีอันวิเศษในท่านนายมีสมณะทัตตาและมูลสัทธาวัดอุดมไสราชและวัดป่าแงสุรินทราชได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรวัตถุตานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญประหลวงของวัดสัตกัญยอมว่าสันนี้แต่ดีลีกรรมกรรมหาธนา มีด้วยประการสันใดสมินจตุจุงปันอุดมสมสารวุติจุญยังจุประการนั้นจุจะมีใจยตุปวังใจยมังกลังใจยะสุธีปวันตุเตอายุวันโนสุขังปะรัง พร้อมดอกต่อไปคณะสัทธาวัดดอนชัยท่ารั้วตั้งใจฮับปอนเนอร์อุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปะตุตตโมพุทธมังคารามาคมาสัพพะทุกขาปะมุนจะเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมพิโลสุดาโสอนุธรรมมังคารามาคมาสัพพะปยาปะมุนจะเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคารามาคมาสัพพะโรกาปะมุนจะเลเอวังโหตุดีแลอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดี อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีทิถีวิเศษเหตุว่าไม้มีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาผู้มีนามชื่อว่านายสำราญนางสายทองเรือนคำจากบ้านแม่ย่อยตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สลงโคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายมวลผงนี้มาถะปันนาตั้งไว้กลางของสองหน้าเพื่อว่าจะมาถวายเป็นทานเนื่องในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะวัดสันขยอมณที่นี้วัดสันนันแต่ดีลีปัจจุบันก็ได้มีธรรมะ แต่ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีที่มีอาภิเษกในงานนายมีร้อยตำรวจเอกเสถียรนางนเพชรกิจกาพร้อมครอบครัวมาทำบุญประหลวงวัดสังฆยอมวัดสันติดีสมิจจตุจุงปันโนโนสมสารพุทธยิ่งยังยืนจะประการนั้นจึงจะมีได้ทำบุญให้ทานแล้วขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บข้อทั้งหลายอย่าได้มีขอมีความสุขกายสุขใจผู้ที่จำเริญนั้นจึงจะมีใจยทุกภวังใจยมังคลังใจยะโสถีภวันตุเตอายุวโนสุขังปะนาจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายหายจะยังทุกโรคภัยอยู่ อนุโมทนาขอบคุณครับ ไปก็ สมณสันหาและมูลสันหาวัดตอนใจตั้งวันได้อยู่กำจู ถ้ามาได้กินข้าวแรงศาส เรียน นา เชิญ ไป ไปใน ใจจงจักมีสัพพิติโยวิวัตนตุสัพพะโลก อาพรโชว์ วิ บน นา เวที ศ ไป ตุ เด้อ มาเตภว อนุโมทนาขอบคุณ สุ ครับ ขีติกายุโก สัท ภ ธาว ะอภิ นาง วา สาว ท เม นา ธาพร สี ทิพระ ลิสานิจัง ได้ร่วม ปั ทำบุญ จจายิโนจัต พร้อ ตาม โล ด้วย ธรรมา ร้อย วั ตำรวจเอกเสถียรนาง อายุ น้ำเพ วั ช น ร โนสุ กิจ ขัง กล้าพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ1,000 บาทนายสรายุทธวงศารนางสาวจิรภาแก้ไขนายจิรายุทธวงศารร่วมทำบุญอีก100 บาทพร้อมด้วยครอบครัวนางสาวจิรพรมาเมือง100 บาทเนอและนางสาวพิมพ์นิพาภูลาดพร้อมครอบครัวอีก100 บาทขอบคุณครับนายสำราญนางสายุทธเรียนคำบ้านไม่ย่อยอนุโมทนาขอบคุณกับนายแดงนางแดงดำรงบ้านไม่ย่อยนางสายใจชัยวงศ์เนอและนายศิรภพชัยสาวงศ์ได้ร่วมทำบุญอย่างของบุญของกุศลนี่เป็น
คณะสัตยาบ้านได้การทำบุญเรื่องในงานสมโภชปล่อยหลวงตอนนี้ก็เจริญพรเนอร์ศรัทธาท่านเจ้าภาพหัววัดที่เข้ามาเจอเลยเนอร์เจอเลยเนอร์ทุกท่านทุกคนนิมนต์พระสงฆ์เนอร์องค์เจ้าวัดมงคลประสิทธิ์นะวัดมงคลประสิทธิ์เข้าไปรูปที่สองเลยลูกเข้าไปเลยเนอร์เชิญคณะจังฟ้อนจากวัดมงคลประสิทธิ์เข้ามาทางในต่อไปเชิญตั้งใจรับพรเด้อยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคปติปอนเนอร์พุทโธมังสัมพุทโธสัมพุทโธทิปาพุทธโมพุทธมังกลกัมมะสัพพะทุกขาสัพพะปะมาพระโลกาปมุญเจเลเอวะโมตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีติถีอันพิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะศรัทธามูลศรัทธาวัดมงคลประสิทธิ์ต้นขามได้น้อมนำมาจะตูปัจจัยไตยวัตถุตามทั้งหลายมาโดยเป็นตาในการทำบุญไปหลวงวัดสักยอมวัดสันนิเตดีกรรมกรรมหาตนามีด้วยประการสันใดสมิจตุจุงปันอุดมสมสารบุตรีจูเยี่ยมจูประการนั้นจูจะมีใจยตุปวังเจยมังกลังใจญาตุตีปวันตุเตอายุวโนสุขังป้าลาตนตัวญาติพี่น้องที่ร่วงลับไปแล้วดังอันก็ดีพอได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลผลทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้ไปรอดเมื่อเจ้าได้ไปเป็นเกาง่ายไปรอดเมื่อขวายได้ไปเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปรอดเมื่อลาได้ไปเป็นเก่าติบน้ำติบ10ประการในวันนี้ยามนี้นะจุงจับมีได้ถวายทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้แล้วปากันพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเปียที่กังวลอนตรายเคราะห์ต่างหลายข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามที่จะมาบังเกิดกับตนตัวดังอันก็ดีจุงใดลำงับดับหายถวายทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้แล้วปากันมีแต่ความสุขกายสุขใจอุทิศจำเริญประกอบไปโดยอายุวัตโกธานาวัตโกสิริวัตโกยัสสาวัตโกภรวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกาพยาเวลาโสกาสันโตจุปทวาเนการตรายาเชิญเนอร์หัววัดกองลมอำเภอเวียงแหงนี่เลยลูกภาวะตวนตารายโยสุกิติคายุโกวัดกองลมอำเภอเวียงแหงเชิญเนอร์สถานโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังยะถาวาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ
อิชิตังปัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยถามณิโจติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติชามิดีและอัจจในวันนี้ก็เป็นวันดีติถีวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งภายในและภายนอกภายในไม้มีตั้นสมณ ไป ศรัท สา ธาว วัด พระอธิการสม นิ้ว ภาร โดย เจ้าว่า สเก็ตเนอร์ พุทโธ เป็น มัง เขา คละ เป็นป สั ระ มพุท ธาน โธ พร้อ สั ม มพุท ด้ว โธ ย เทปาพุท พระ ธ ภิก โม ษุ พุทธ สามเณร มังค ทุ ละ กค มาน กั ทุ ม ก มะ องค์ภายนอก สัพ ภาย พะ มี ทุกขา บูร สัพพะ พ ปัญ ตา ญาสัพพะโลกา อุ ป ปา มุญ ส จ กะ เร อุ เอ ปา วัง สิ โห กา ตุ ไว้สา ดีและอาจจะในวันนี้ก็ให้เป็นวันดีที่ดีอันวิเศ น้อ ษ ม เป็น นำ นั้น มา ไม่ ยั มี ง ส จ ม ตุ ณะ ปั สั จ ทธา จัย และ และ มูล วัต สัท ถุ ธา ไก วัดหลั ย ก ตาก า มาถะปัญ ได้ ญา ปากั ตั้ น ง ส ไว้ นอง ก อ ลาง ง ก ควา อย ง ตก ตรง แต่ ห ง น้า แปลง เพื่ พ อ ร้อม ว่า น้อม จะ นำ มา มา ถ ยัง วา จ ย ตุปัจจัยไต เป็น วัต กา ถุ รร่วม ทั้ง ก ห ระ ลายมา ทำบุญ เป็น เนื่อ ทาง นใน ใน การทำ งา บุญ น บ ป ริ ล่อย วัง หลวงฉลอง วัด ส สั ม น โภ กยอ ช มว่าสันนิ เส เตติ นา ลีกร ส รม นะ กรรม ศา หา ลา ธนา ป มี ฏิ ด้ บั วย ติ ประ ธรร กาม รตะ วั ได ด ตะได สัน ส ป มิ ย จ อม ตุ ว่าสันนั จุ น ม แ ปันวดม ดี สมสารวุติจุญญ วัด จุ นี้ ป ก็ การ ได้ นะ มี จุ ธ จะ รร มี มะ จย เมต ตุ ตา ปวังจ เป่าย ะ ไว้ มัง แล้ว กลัง เพื่อเงินแล้ว จยะ และส ม ม หา ดัง ลาก รร พัง ม จ กร ยะ ร มหา ป สุ รารถ ขัง นา จยะโส แม่ ถี น ป กรรม วัตุ ก เต รรมปราร อา ถ ยุ นา วัน มี โน ด้วยประการ สุขัง ทั้ง ปะ ก็ดี ลา สมิจจันตุจงฮือปันอุดมจงฮือปันอุดมสมฤทธิไปจุเยื่องจุประการ นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีแม่นใน ปัจจุบันชาตินี้ก็ขอจุงฮืออยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวจำเริญทีคาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายหายเสียยังทุกโศกโรคภัยอยู่ก็ขอให้มีใจไปให้มีโช เอ คลา วั ภ ง ป หุ ราน ตุ แพ้ ดี ข้า และอา เจ้า จจะ ก็ ใน ต วัน รู้ นี้ หมู่ ก็หาม าน เป็น ทั้ง วั ม น วล ดีทิฏฐิ ได้อยู่ อันวิ คำ เศ จู ษ ว เพศ ลา นั้นหมา สาย มี ส ส นาม ณะ ใจ ศรัท ใจ ธา ใจ และมูลศรัท จุ ธาง วัด จัก บ้าน มี ปง สติโยวิวั ปา ฒ น้อยจะยะวังโสตินันเป็นเขาพร้อมด้วยอันเทวติโยมเจ้า ภวัตวันกลายโยสุขีติกานิโกภวะ อุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลายก็พากันสนององ พุ ค์ ท ฝ่าย ธา ตก ป แต่ง จา เป็นพ ยิ ร้อม โน น้อม จัต นำมา ตา ยัง โล จะ ตั ตุ ม ปั มา จจัย วั ใต้ ตัน ทุก ติ ทาน อายุ วาดวาย วัน เป็น โน ทานใน สุ การ ขัง ทำบุ วะ ญประโย ลา ชน์ของสันนิเตติลีกรรมกรรมหาธนา มีด้วยประการสันใดสมิจจันตุจุงปานุโดมโสมสารบุติจุญยังจุประการนั้นจุจะมีจยตุปวังจยะมังกลังจยะโสถีพระวันตุเตอายุวโนสุขังพระลัง พร้อมโดยสีแผ่นมณีพร้อมโดยญาติพี่น้องทุกๆคนลูกหลานได้ตกแต่งแปลงพร้อม น้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงฉลองของวัดสันขะยอมนาทีนี้ดังอ่านก็ดีได้ถวายทานต่างหลายมวลปุงนี้แล้วปากันพ้นจากทุกโศกโรคภัยใกล้เจ็บมีแต่ความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญมีโชคมีลาภนั้นจุงจักมีจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสพพีติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจจังบุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
ในโอกาสนี้อนุโมทนาขอบคุณกับวัดสุวรรณชิมพีปะนิ้ววัดประเมือดดอยสะเก็ดพอดีเพื่อนมีการมีงานพระราชทานเพลิงศพครูบาอินเพชรเนาะในโอกาสนี้ได้มาร่วมทำบุญอนุโมทนาขอบคุณทั้งสองวัดนะครับเนอะอิจิตังปัฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีทิถีวิเศษเหตุว่าไม้มีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวัดศรีบุญเรืองตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตั้งภายในและภายนอกภายในภายมีท่านอธิการสมภารเจ้าอาวาสได้เข้าในประธานพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรหลวงพ่อพระครูวิรัติรัตน์สังวรไม่มีมูลศรัทธาเจ้าพรอยู่ตรงนั้นนะครับอุบาสิกาทั้งหลายก็ได้สลงคงไว้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปนาถวายเป็นทานร่วมกระทำบุญเนื่องในงานปล่อยหลวงฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมว่าสันนันแต่ดิลิปติก็ได้มีธรรมะเมตตาไว้หน้าปฏิกหะฮับเอาไว้แล้วเพื่อให้แล้วและสมดังกรรมกรรมปาตนาแม่นกรรมกรรมปาตนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจฉันตุจุงเฮือปันอุดมสมดังกรรมกรรมปาตนาไปจุเนียงทุกประการพุทโธมังคลาจุงพุทโธเดียงแต่เดลีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะทุกขาสัพพะโลโกวินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเอกายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังอุตตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ
อายุ จะได้ปา วัน ปัน โน ขนม สุ คง ขัง ควายต ปะ กแต่ง ลา แบ่งพร้อมน้อมนำมาจะตุปัจจัยไตรวัตถุทานต่างหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญปล่อยหลวงของวัดสันกะยอมว่าสันนี้แต่ดิลีกรรมกรรมหาธนาเมด้วยประการสันใดสันใดสมิจันตุจุงปนโนดมสมสารบุติจูญยังจูประการนั้นจุจะมีใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะสุธีภวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลัง วิวัตจันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุตราปจายิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาเนอธนาหมู่บ้านธนาสารวิลล่ายังมาเงียบนะยังมาต้มตั้มกันเพื่อนนะเชิญขึ้นทางบนนี้โดยการนำของแม่หลวงวรนุชมุนินเจอขึ้นมาทางบนเลยเจอขึ้นมาทางบนเนอเชิญคณะสัตยาในวงของหมู่บ้านสันไซเงินบ้านจัดสรรธนาสารวิลล่าเนาะขึ้นมาทางบนเลยเนอะเจิญจังฟ้อนวัดวังสิงคำได้ไปรับประทานอาหารแรงทางในวัดเนอะและเจิญฟ้อนบนเวทีได้นะครับ เอวังโหตุสัมปติฉามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีดิถีวิเศษเหตุว่าหมายมีมูลศรัทธานางอนงชัยวุฒิและครอบครัวก็ได้สลงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยและวัตถุไตรยทานมาถปันนาถวายเป็นทานร่วมทำบุญงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชเสนาสนะศาลาปฏิบัติธรรมอาสภมหาเทลานุสรณ์กตัญญูอาจริยปุจจาคุณวัดสันกยอมณที่นี้ว่าสันนันแต่ดิลีบัดนี้ก็ได้มีธรรมเมตตาไว้หน้าปฏิกหะฮับเอาไว้แล้วเพื่อหื้อแล้วแลสมดังกรรมักกรรมผาธนาแม่นกรรมักกรรมผาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจจันตุจุงฮือปันอุดมสมฤทธีไปจุเยื่องจุประการนั่นจุงจักมีเที่ยงแต่ดิลีสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันดาลาโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังขอบคุณพระสดาวัด โนจัตตา บ้าน โลธรรมา สั วั น ฏัน เน ติ อร์ อายุวันโน ได้ สุ มา ขัง ร่วม พลั ร่วมกัน ง ในโอกาสนี้โหดังๆสัก3 รอบเนอะโอ้ออกไปมัน3 รอบเนอะมันอันน่ะมันเงียบแล้วไป พุทโธมังกละสัมพุทโธสัมพุทโธทิปาพุทธโมพุทธมังกละมากัมมะ
สัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญเจเลเอวังโหนตุดีและอาจนัยก็วันนี้ก็หากเป็นวันดีทิติอันวิเศษแต่นั้นไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาพระอธิการจินทานอธิปัญโยเจ้าวาดวัดตนปันพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาได้มาร่วมทำบุญในการปล่อยหลวงวัดสังกยอมวัดสนิแต่ดีๆกรรมหาธนามีด้วยประการสันใดสมิจจันตุจุมปันอุดมสมสารวุติจูอย่างจูประการกุศลผลบุญได้กระทำแล้วตั้งแต่ที่การบัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ปาการเพิกพ้นแต่ยังอุปตวะกังวลโอนตรายทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์ไปทั้งหลายอย่าได้มีขอให้มีความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญมีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงนะจุจะมีอายุวันโนสุขังปะลาจิตังปฏิตังตุมหังจิปะเมวัสมิสัตตุสเพตุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยถามอนิโชติราโสยถาดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นดีทีอันพิเศษเหตุนั้นมามีนายวราวุฒิโพธิคำพร้อมด้วยนายธนกรศรีดาวเรืองคณะสัทธานิมนต์วัดใจศรัทธาเนอร์น้องแรงอย่างไก่เกิงเนอร์พร้อมโดยครอบครัวเชิญเข้ามาเนอร์แต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญเข้ามาเนอร์จังฟอนงามศาลาของวัดบรรวาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสากันลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปายัดเลยยัดเลยถวายทานทั้งหลายมวลพุงนี้แล้วปาการพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเปียที่อุบาทอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเอวังโหตุสัมปติชามิดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีติธีวิเศษเหตุว่าไม่มีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกาผู้มีนามชื่อว่านายจริงนางเปานายชายวัดลงทุนพร้อมด้วยรวมหมู่พี่จุมน้องก็ได้ร่วมกันสลุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังตุปะบุพาราจาดวงดอกไม้ลำเตียนวางเวียนไว้ท่าเป็นก่อนหน้านำตาลพร้อมด้วยจตุปัจจัยและวัตถุไตรยตานมาถะปันนาตั้งไว้กลางกองสองหน้าเพื่อว่าจักมาถวายเป็นทานร่วมกับทำบุญร่วมกับทำบุญงานปล่อยหลวงฉลองสมโภชถวายเสนาสนะวัดสันพยอมว่าสันนันแต่ดีบัดนี้ก็ได้มีธรรมะเมตตาเอาไว้แล้วเพื่อหื้นแล้วถ้าไม่ได้กินข้าวแรงก็ไม่หลวงกำพาธนาหลวงไปทางในวัดพุทธเนอร์มีด้วยประการสันใดอยู่ด้วยกันก่อนเนอร์ดังนั้นก็ดีสมิทชันตุจุงหื้อปันอุดมสมสาโลดเป็นดั่งแก้วมณีโชตแห่งปัญญาจักรวรรดิราชนันจุบทจุบาทอย่าได้กาดได้กาบุญญาลอยสีอันนี้นาดีลำยิ่งเจ้ามูลศรัทธาได้เคาะขิงเพื่อเป็นตานมีจิตเจตนาตานไว้ภายภาคหน้าเพื่อความสุขความเจริญของตนตัวและครอบครัวก็ขอจุงเพื่อเป็นพลสารกำจูอุดหนุนไปในภายภาคหน้าตลอดจนเป็นพลวะปัจจัยไต่เต้าเข้าสู่เมืองฟ้ามหานิพพานในอนาคตการข้างหน้าอย่าได้กาดได้กาอย่ากาดแก้วนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังอนุโมทนาขอบคุณกับนางอนงชัยวุฒิพร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญ300 บาทแล้วก็นายวรวุฒิโพธิคำและนายธนากรศรีดาวเรืองพร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญ
ในการทำบุญในโอกาสนี้ แล้วก็คณะศรัทธาสันไซเงินอาจจะได้ขอประกาศนุโมทนายังกองบุญกองกุศลกับคณะศรัทธาบ้านสันไซเงินร่วมทำบุญทั้งหมด12,290แล้วก็มีศรัทธานายจริงนางเป่านายชัยวัฒน์ลุงทุนพร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญในโอกาสนี้อนุโมทนาขอบคุณกับนายนุสรนางเบญศรีดาวเรืองได้ร่วมทำบุญพร้อมครอบครัว1,200 บาทยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปัจจิตังตุมหากังคิปะเมวะสเมสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยะถามณิโชติราโสยะถาเอวังโหตุติและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษนั่นหมายมีอาจารย์สมหวังและญาติมิตรพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้พากันมาสนุกคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้ำมายังผู้พระผู้พาราชาดวงดอกตอกดอกไม้รำเทียนได้มาถวายเป็นทานพระราชไปเติงยังคุณแม่อินอันบุตรบรรบุตรดีและเป็นพ่ออันไหนพ่อตวนอันพวงบาเดียและพระเต่าแต่นั้นถวายเป็นตาพระราชไปเติงยังพ่อตั้งขะเชนเนือมและพระเต่าแต่นั้นถวายเป็นตาพระราชไปเติงยังแม่เบียนแม่เปียบและพ่อขานขัดตัดต้นลำและบรรเทาแต่นั้นถวายเป็นตาพระไปตึงยังนายสนั่นคดีวัดคดีเวียงและบรรเทาแต่นั้นถวายเป็นตาพระไปตึงยังนายสวัยตัดต้นลำและบรรเทาแต่นั้นถวายเป็นตาพระไปตึงยังนางอัญชลีภาคดีมวลชนและบรรเทาแต่นั้นถวายเป็นตาพระไปตึงยังคุณแม่คุณพ่อตามนและบรรเทาแต่นั้นถวายเป็นตาพระไปตึงยังคุณแม่สุมนจันทองและแม่กำวิชัยและนาแม่โนดวิชัยผู้ได้มรณาไปสู่พระโอษฐ์หน้าแม่นวจิตตะดวงวิญญาณของท่านอยู่แห่งโหนตำบลใดก็ตามอยู่ในเขตบ้านจองของเฮียนที่อยู่ที่อาศัยกรรมในเขตส่วนกนี้มารับสาบโมตราส่วนบุญสุขสนที่นั้นจุงจะมีจังเสรีโสยาติธรรมโมจะอายังทัสิโตเปตระปุจาจักตาอุลาพลัญจะวิกูนามนุษยังสุเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติปวัสสปีติโยวิวัจตุสัพพะลูโกวินาสตุมาเตตวนตรโยสุขีกิกายุโกวิวารานัสสิสันิจังพุทธาปัจจายโนจตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวโนสุขังภะลัง
ขอขอบคุณยังอาจารย์สมหวังตลอดถึงเพื่อนเพื่อนทุกคนตลอดญาติพี่น้องและแม่นวลณภัทรพร้อมกับด้วยคุณโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในการตานสราปฏิบัติธรรมแห่งวัดสักยอมขออนุโมทนาบุญกุศลตัวเอง เจิญจังฟอนเข้ามาดังในสถาวัดปากกล้วยเนอร์ได้ร่วมทำบุญในโอกาสวันนี้เข้ามาดังในเนอร์นิมนต์ต่อไปขอเชิญคณะสภาวัดปากกล้วยท่าขุนชรตั้งใจรับพรเนอพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุตโมพุทธมังคาระมังคมะสัพพทุกขปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภีโลพุทธโสอนุธรรมมังคาระมังคมะสัพพพยาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังคาระมังคมะสัพพโลกาปะมุญจเลเอวังมุตตุสัมปติสามิดีและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีดีที่อันวิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณสถามูลสถาตั้งสองฝ่ายตั้งไปในไม่มีพิการสกปานท่านเจ้าอาวาสวัดปากกล้วยท่าขุนชรพร้อมด้วยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์อุปาสกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปาการสนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัย พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธเทปาพุทธโมพุทธมังคละมาคัมมาสัพพะทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลกาปมุญจเลเอวังหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีทิฏฐิอันพิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายก็นานากาไปในและไปนอกไปในหมายมีท่านอธิการสมปานวัดแม่โจที่หันเป็นเก้าพร้อมโดยอันเตวสิกโยมเจ้าชูตนเจ้าประองค์กับปากันสนงคงควายตกแต่งเป็นพร้อมน้อมนำมาจตุปัจจัยไตวัตถุทานทั้งหลายมาถวายเป็นทานในการทำบุญไปหลวงของวัดสันกยอมว่าสันนี้แต่ดีๆกรรมกรรมหาธนามีด้วยประการสันใดดังอันก็ดีสมิจจันตุจุงปานุดมสมสารบุติจูเนียงจุปการได้กระทำบุญเฮือตานแล้วขอเฮือปากันเปิกพ้นแต่ยังอุปัตถวะกังบนอนตรายทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเคาะไปทั้งหลายเฮือระงับกับภัยขอเฮือประกอบไปด้วยความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญเฮือมีอายุมั่นยืนยาวมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงได้เอาตนเอาตัวกำจูปุจจาวรพุทธศาสนาแห่งองค์สรีสัพพัญโญพระพุทธเจ้าเป็นไปเสี่ยงเชการยืนยาวนานนักนั้นจุจังมีใจยตุภวังใจยะมังกลังใจยะโสถีพระวันตุเตอายุวันโนสุขังปะลัง
จำพรวัดปากกล้วยท่าคนชอนขึ้นโชว์บนเวทีนะครับเนอขอบคุณท่านพระคุณเจ้าในช่วงที่หลายวัดหลายวาได้มาร่วมทำบุญเมตมนพระสงฆ์ที่พักสงฆ์ห้วยหักเนาะและคณะสถานเนอนิมนต์มานะครับเนอพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตตโมพุทธังมังคลามาคามาสัพพะทุกขาปะมุนเจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธสัพพัมปิโลทุตโสอนุธรรมมังคลามาคามาสัพพะพยาปะมุนเจเลสัมโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคามาสัพพะโลกาปะมุนเจเลเอวังหุนติวสัมปติสามิติและอาจารย์ในวันนี้หากเป็นวันดีอันวิเศษเหตุนั้นไม่มีสมณะสัทธามูลสัทธาตั้งสองไฟตั้งไปในไม่มีที่การสมภารท่านเจ้าอาวาสที่พักสงฆ์ห้วยหักพัฒนาพร้อมโดยอันเตวสิงโยมเจ้าทุกตนทุกองค์มูลสัทธาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปากันสนุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองถาวรวัตถุของวัดสันกยอมนาดีนี้ดังอ่านก็ดีแม้ว่ากรรมพาธนาของท่านเจ้ามีโดยประการชันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมพาธนาจุอย่างจุประการนั้นจุงจักมีได้ถวายทานทั้งหลายมวลปุงนี้แล้วปาการพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขกายสุขใจวุฒิจำเริญมีโชคมีลาภนั้นจุงจักมีใจยตุภวังใจยะมังคลังใจยะมหาราพังใจยะมหาทุกขังใจยาโสธีภวันตุเตสัพพิติโยวิวัฏชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตปวัตตวันตรายโยสุขิติขายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังปะกัปปติจิตังปะจิตังตุงเอวเมวะตุเรสังฆปะจโนปนรสุยตามณิโตตินังเปตากรรมพัฒนาเจโตปณิธานในประการของเราครอบครัวนายสมบูรณ์และนางอำพรมีวงได้กระทำบุญในปีกาการละวันนี้ยังมีเราเป็นปัจจัยในของพรสมโนหมายว่าเย็นได้ลงของข้าขยันทำการในจิตใจมีแต่แผ่ดีใจญาสิทธิทานาลาภาสุติมุขยังมีความบริสุทธิ์โนยาโภกังวุฒิเตสตวาสายุจสุติติวันตุเตสัพพิติโยอิวะสัตตุสัพพะโรโคอินะสัตตุมะเตภวันตตรายสุขิติกายโกภวะอภิวัตนาสิริกันจังพุทธาปัจจายโนจตารโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
เลยขอบคุณกับครอบครัวสมบูรณ์นางอัมพรไขวงศ์เนอะได้ร่วมทำบุญถวายทานต้นเงินในโอกาสนี้ในงานฉลองสมโภชปล่อยหลวงได้ปักต้นมาถ้าแจ้งยอดได้ก็แจ้งเนอะอนุโมทนาขอบคุณกับการทำบุญในโอกาสนี้ตัวเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชัยสถานจังหวัดลำพูนเป็นเจ้าเป็นเชิญคณะกรรมการพี่น้องสถาวัดสังขยองนะเจ้าเป็นตัวแทนมอบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะเจ้าและพี่น้องวัดวังสิงคำนะเจ้าเตรียมตัวเลยนะเจ้าอีแม่วังสิงคำแล้วก็จะฟ้อนด้วยกันเลยกันอีแม่วังสิงคำแต่กี้นันแน่พอเนาะเอาเขาฟ้อนเล็บสีขาวๆได้มาจากแม่นเข้าตอกก่อนอีเนาะกลัวเข้าตอกตีนี่แม่กับเจ้าหัวใจเนาะอีแม่ขาวๆนั่นมันไปกีบดอกนะแม่เนอะเอาอีนี่เข้าตอกจากตีเฮาเนี่ยกะอีนี่แน่พอสีขาวๆมันได้นำวัวตางได้มาร่วมทำบุญในนามของสมณสถานมูลสถานวัดสังกยอมก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณในความยินดีที่ทางสมณสถานและมูลสถานวัดฟาร์มุ้ยได้มาร่วมกินร่วมทานในข่าวครั้งนี้เชิญเข้าไปด้านในเนอะเข้าไปด้านในเชิญเนอะคณะศรัทธาวัดฟาร์มุ้ยขยับเข้ามาเดี๋ยวก็เรียนเชิญท่านได้ขึ้นฟ้อนคณะจำฟ้อนที่ได้มาฟ้อนในโอกาสนี้แล้วก็บุกกองเข้ามาเนอะนิมนต์อาจจะนั่งเก้าอี้เลยก็ได้เนอะนั่งเก้าอี้เลย
หัววัดที่กำลังเข้ามาจะเบ้เลยนะครับเนอะนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าขอบคุณครับสมณศรัทธาและบุรศรัทธาวัดป่ามุยเนอร์ได้เข้าขึ้นมาบททีสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปปติอิชิตังปจิตังโตสุปเมวะสมุทโตเวทิสังฆาจันโทปนะกสีธรรมนิโรติยัสสิกากัมมะสัมมาตนะเจโตปนิดานุสตามะเวทิสังฆาอาดิการตุปัญญาวะสวัสดิ์ปอยใจเตนะสัมพุทธะเนเตวิโสตุตุโตโหนเปนะมินาทิโตทาสะตุโหตุโหตินะเตยิกะเตมิสุตตะนะสัตตะอุนะสะลงวะโตเตเปหอโนมยะเชิญคณะศรัทธาวัดป่ามุยตั้งใจรับพรเด้อพุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตโมพุทธมังคารามาคมะสัพพทุกขาปามุนเจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลตุตโสอนุธรรมมังคลามาคมะสัพพยาปามุนเจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคลามาคมะสัพพโรคาปามุนเจเลเอวังหุตุสัมปติสามิดีและอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีที่อันวิเศษเหตุนั้นหมายมีสมณะศรัทธามูลศรัทธาทั้งสองฝ่ายต่างไปในหมายมีที่การสมภารท่านเจ้าวาดวัดป่ามุยพร้อมด้วยอันเตวสิกโยมเจ้าทุกตนทุกองค์พร้อมด้วยมูลศรัทธาอุปาสิกาอุปาสิกาทั้งหลายได้ปาการสนุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานฉลองเสนาสนะของวัดสันกยอมณที่นี้ดังอันก็ดีเจโตปานิธานแม้นว่ากรรมกรรมภารณาของท่านเจ้ามีโดยประการชันใดสมิจันตุจุงปันอุดมสมดังกรรมกรรมภารณาจุญญาจุปการนั้นจุงจักเมจยตุภวังจยมังคลังจยมหาราพังจยมหาสุขังจยโสติภวันตุเตสปิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุกิติคายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุธาปัจจายิโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังดีและอาจจะในวันนี้หากเป็นวันดีอันพิเศษเหตุนั้นหมายมีสถานนายอัฏฐานุกูลนางพิมพิไรโสโลมากูลพร้อมด้วยนางสาวพระราดาโรมากูลพร้อมด้วยนางสาวลุงทิวาโรมากูลพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกคนได้ประการตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยได้มาร่วมทำบุญในงานปล่อยหลวงของวัดสันขยอมณที่นี้ดังอันก็ดีได้ถวายทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้แล้วประการพ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเปียที่กังวลอนตรายเคราะห์ต่างหลายเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามที่จะมาบังเกิดกับตนตัวจุงได้ลำงับดับหายถวายทานต่างหลายมวลพรุ่งนี้แล้วมีแต่ความสุขกายสุขใจผู้ที่จำเริญมีโชคมีลาภนั้นจุงจักมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุกิติคายุโกภาวะอภิวาทานาสีลิสานิจังบุธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังบ่ได้กินเราสมุทรสมบัติเชิญเทพนาเจ้าวิสิกาตมีสิทธิที่องค์ชนะกุศลบุญทานต่างหลายสิเนมาพุทธศาสนากตาทุกฐานะโยนไปในจิตจะมีใจญาสิทธิทานาราภาสุติมุขยสุขวัฏสิโจโนยาโภกังวุติสัจวัฏายาอายุจสิวสิทธิวัติเตสัพพิโยยัสโตสัพพะโรโกยัสโตมะเตวะปะกายสิตีกายโกอายุวัตนาสิริสัญจารตโยต้องขอบคุณครับคณะศรัทธาวัดชัยสถานอำเภอเมืองลำพูนเนอะที่ได้นำจังฟ้อนมาฟ้อนในโอกาสฉลองปล่อยหลวงหังวัดสันกยอมและขอบคุณคณะศรัทธาวัดฝ่ามุ้ยทุกคนเนอะด้วยนำจิตนำใจได้นำมาร่วมกันเป็นวัดพี่วัดน้องร่วมปองเดียวกันเนอะอนุโมทนาขอบคุณจังฟ้อนก็ขึ้นฟ้อนกันเนอะ
ขึ้นฟ้อนก่อนขึ้นฟ้อนก่อนเชิญตามอัธยาศัยเนอะในนามของสมณศรัทธาและมูลศรัทธาวสันกยอมต้องขอบคุณกับพ่อแม่พี่น้องบ้านฝ่ามุ้ยวันนี้ให้จะมาถึงบ้านนะวันนี้นะอนุโมทนาขอบคุณในโอกาสนี้
อำเภอเมืองเลยนะเจ้าเรียนเชิญตัวแทนคณะกรรมการวัดสันพยอมนะเจ้ามอบรางวัลน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องศรัทธาวัดบางคำเจ้าวันนี้มาในชุดสีฟ้าแล้วก็ชุดสีม่วงข้างในเม็ดมะปรางนะเจ้าเอาสีส้มแทรกหน่อยแม่จะได้งามๆพี่น้องศรัทธาวัดปางห้วยสันนเมงเต็มตัวเลยนะเจ้าแม่นี่ว่าเอาไอ้เนี่ยหน้าบุญแบบเป็นข้าวตอกไอ้นี่ซอกอยู่ที่หันชักเมินสมัยตีแม่ลงตั้งลูกแม่ลงไงตั้งลูกหนีแม่พอเนอะมันติดเขาดีเลยที่ปัจจัยดอกแม่นอนแล้วปัจจัยข้าวตอกที่ตายแล้วแม่ติดเนี่ยเราติดไปเอาปากไปบ้านตัวนะเจ้าแล้วไปข้าวตอกนี่นะแม่ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณเจ้าเราบอกว่าปีหน้าสังขยอไปแฮมเนอร์ว่าก็มีปีแล้วนะเจ้าขอบคุณเจ้าปีแล้วก็มีปีหน้ามีแฮมเมอร์สังขยอจะได้ไปสร้างมือเพื่อนนะเจ้ากุมภาปีหน้าอีกนะเจ้าต่อไปเป็นพี่น้องศรัทธาบ้านปากกล้วยสันนาเบงนะเจ้าประชาสัมพันธ์ด้านหน้าของวัดนะเจ้าวันนี้มีดนตรีของพี่สาว2,000คันจิโกรวมถึงด้านบริเวณลานที่เพิ่นขายครัวนั้นนะเจ้าปีละมงคณะซิงเกอร์สาวนะเจ้าไปเอาไปบอกไปกอยกันได้เลยนะเจ้าช้อปปิ้งแต่มาอยากใส่นะเจ้าวันนี้พี่น้องปากกล้วยสันนาเบงมาในชุดสีแดงนะเจ้าซึ่งการฟ้อนเล็บนะเจ้านอกก็จะมีท่วงท่าและท่าทีจังหวะแตกต่างกับอภัยซึ่งก็แล้วแต่แม่ครูแต่ละท้องถิ่นท้องที่แน่เจ้าว่าจะมีท่าทางในการฟ้อนตั้งสมัยการฟ้อนจะใดแน่เจ้าโอเคพร้อมค่ะตั้งเสียงพร้อมแม่เจ้าขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องฝากกล้วยสันนาเบงเลยเจ้าเราจะต่อไปที่น้องบ้านฟ้าด้วยหลังเจ้าและเจ้าเพียงตัวนะเจ้า
พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุธัมโมพุทธมังกระมังกมาสัพพทุกขาพมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธกัมปิโลทุราโสอนุธรรมมังคละมังกมาสัพพยาพมุญจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังคละมังกมาสัพพโลกาพมุญจเลเอวังหุนตุนี่แหละอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุขมังคละอันประเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายภายในไม่มีท่านเจ้าสมภารเจ้าวาดวัดวิชิตวารีน้ำต้นตำบลเมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และภายนอกไม่มีศรัทธาครูอุปัฏฐากแห่งวัดวิชิตวารีน้ำต้นตัตินั้นได้มาน้อมถวายเป็นทานจตุปัจจัยเนื่องในการกระทำบุญกระทำกุศลในการสร้างสมบารมีในงานสมโภชปล่อยหลวงแห่งวัดสังขยอมทานศาลาปฏิบัติธรรมนั้นจุกจังมีใจยตุปวังใจยมังกลังใจยมหาลาภังใจยะโสติพระวันตุเตจัตตารโอธรรมาวรันติอายุวันโนสุขังพระลังอนุโมทนาขอบคุณกับวัดวิชิตวารีน้ำต้นแม่ริมเนอ
ขอเสียงปรบมือให้กับความได้จากวัดป่ากุยหันดุสอนตำบลสันนามีเลยนะเจ้าเป็นเชิญตัวแทนคณะกรรมการวัดสันชยอมมอบรางวัลน้ำใจที่เจ้าพี่น้องสถาวัดป่ากุยหันดุสอนเจ้าพี่น้องสถาบันความมือสันใจนะเจ้าเป็นตัวแทนข้างที่ได้นะเจ้าวันนี้พี่น้องฟ้ามุ่ยมาในชุดสีน้ำเงินขาวนะเจ้าขณะนั้นนะเจ้าขอบคุณพี่น้องวัดสันป่ากุยตัวเองนะเจ้านะ
แสดงว่ามีแล้วเดี๋ยวพี่น้องสักขยอมต่อนี่เลยนะเจ้า เสียงแล้วพี่น้องสักขยอมเตรียมตัวนะเจ้าผมเลยขอเสียงประมือจากพี่น้องบ้านป่ามุยน้องเจ้าเพื่อนนะเจ้า
ขอเสียงต้นมือให้พี่น้องสักวัดฟ้ามีไว้นะเจ้าในสมัยของพี่น้องสักยอมน้องจังหวัดน้ำใสพี่น้องสักวัดฟ้ามีน้องจอมไปนะเจ้าซึ่งสองพี่น้องสักสองฟ้าผู้หญิงนะเจ้าที่หลังอ่อนเยาวชนนะซึ่งเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะหาที่หาพระเจ้าหลังอ่อนที่จะเป็นที่มาสอนคนที่เจ้าว่าก็ไม่ได้มาตกนอนแต่ตอนที่เจ้าร้องแต่ตอนที่ผมอยากเป็นเจ้าป้อนนี่เราเรื่องได้ถึงขนมแล้วในเจ้าป้อนแต่ตอนที่นานกับมีการในญาติเจ้าเราอ่อนแต่ก่อนเนาะในว่าที่ได้ถึงขนมแล้วเจ้ามาเดียวเราอ่อนมีเวลาได้มีว่าเจ้าอ่อนเป็นสื่อขนาดนี้นะครับเราเรียนสถานนักศึกษาเจ้าป้อนน้ำปลาที่ตัวเองเจ้าพี่น้องสามียอมมาตองเลยพระเจ้าเพิ่งมันเป็นคนตั้งคอที่อยู่พอตอนนั้นก็เห็นกับเจ้าตัวได้เป็นคนตายคงไหวกันนี้ขนาดเจ้าชอบมันไหวย่องไหวแย่งมันตั้งแต่เจ้าเราก็บอกการคอแล้วเจ้าพระเจ้าน่าจะมาบอกเป็นคนตายคงไหวตอนนี้พระเจ้าขนาดตัวเล็กขนาดไหนเจ้าน้ำตาผู้เป็นอย่างพอต้องเล่นครับว่าจะได้เจ้ามีดนตรีคณะสาวสำนักจันจิโกนะเจ้าวันหนึ่งจะไปปวดไปเอลละมุนด้วยกันโต้มันแม่เนอร์มีอารมณ์กันโต้นะเจ้าไปช้อปปิ้งแต่มันไม่ได้ใส่เจ้านี้จะเป็นรอบการแสดงของคณะเจ้าภาพและเจ้าเป็นน้องสถาวัดสังขยอเจ้า
หน้าตอนนี้ว่าประธานชาวบ้านแต่ละเมื่อวานพระเจ้าขณะจะฟ้อนสถาบันสักยอมจะฟ้อนต้นน้ำข้าป่าบ้านสักยอมเอาขอเสียงตะพึ่งปรบมือกับพี่น้องสักยอมเลยเจ้าปล่อยหลวงของพระสังฆยอมในดีกาละวันนี้ยามนี้นั้นจุกจักมีเรื่องแท้ดีใจยทุภวังใจยมังกลังใจยมหาลาภังใจยโสธีพระวันตุเตสัพพิติโยวิวัจตุสัพพะโลโกวินาศตุวันเตอวันตวันเตรโยสุขีติกายุโกอภิวาทนาสีนิสันนิจักพุทธาปัจจายุโนตตาโลนามาวันติอายุวันโนสุขังอาลาขอบคุณครับนางสังเวียนกันนาวังมานิดจีนบัตเนอร์ไปนับไปอุปจัยประมาณการ1,000 บาทเนาะอนุโมทนาขอบคุณ1,000ขอบคุณไปเลยอนุโมทนาที่เข้ามาก็เข้ามาเนอะสาธุยินดีพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธติปันตุนะโมโพธมังคละมังคมาสัพพทุกขาพระมุจเจเลนะโมมังคละสัมพุทโธปัปปิโลนุตัสโสอนุธรรมะมังคละมังคมาสัพพปัญญาพระมุจเจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธขักขิอโยอนุตตโรสังฆมังคละมังคมาสัพพโลกาพระมุจเจเลเอวังโมตุดีและอันในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสริสุขมังคลาประเสริฐและเป็นธรรมะในยามตลอดวันนี้มันมีนายระจันทร์เงินงามและนางสาวนิจาบาสุขบูชานนท์พร้อมด้วยครอบครัวได้น้อมถวายตามต้นเงินในโอกาสสมโภชปล่อยหลวงสลาปฏิบัติอาสัพพมานีนันตุสอนกันดันโยอาจริยบูชาคุณในโอกาสกะละบันนี้ยามนี้นั้นจงจะมีใจยทุภวังใจยมังกลังใจยมหาลาภังใจยโสภีพระวันตุเตจัตตาโรนัมมาวะนันติอายุวันโนสุขังพลังจงดีมีใจเจริญเจริญสราเข้ามาอันนี้ยะถาวาลิวานาปุราภลิปุเรนติสากลังเอวะเอวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังโล1 2กิปเมวะจะมีจตุสเปปุเรนโดสังกปาจันโตปนะละโสติโชติตะโสยะถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันขอขอบคุณคณะสมาบ้านจะสั่นลำเลิกที่กับวันและยามทั้งหลายหมู่เจ็ดได้ร่วมบุญร่วมกุศลเดี๋ยวจะมอบวันนี้เมื่อดร.อ่านรายชื่อของคณะสมาญาติโยมบรรดาโดนก็ได้ครอบครัวอโมทนาบุญกุศลเถิดเด้อยศทุกท่านทุกคนได้ตกแต่งแต่งรอบแต่งต้นเงินต้นทองได้มาน้อมถวายเป็นการกระทุกปัจจัยเนื่องในการดำรงนำการในการละวันนี้ยามนี้น้ำจงจะมีตั้งแต่เลยดีบุญญาลายสีหากว่าท่านทั้งหลายได้จะไว้กระทงกับตัวไว้ไปปักหน้าประกอบเป็นบุญเป็นกุศลในการละวันนี้สรอดย่อมกำเพื่อมูลสนาสมณสดาท่านเจ้าพระชัยนรงค์จยมังคโลตลอดถึงนางบุษบายศอันเป็นมณะนางแม่มาอันนี้ก็เลี้ยงสมบูรณ์เด้อพร้อมกับคณะสราบ้านสมบูรณ์ทุกการทุกคนตั้งต้นจากต้นโอ้ยพอตามในโอกาสวันนี้แล้วก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลในดีการละวันนี้ยามนี้นั้นจุงจะมี
เพื่อนใจดีใจยะทุภวังใจยะมังกลังใจยะมหาลาภังใจยะโสติพระวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโภวิวัชชันโตเจ้าสุขีติกายุโภภวะอภิวาทนาสีลสัมมิสัมพุทธาปัญญายิโนจัตตาโลธรรมาวันติอายุวันโนสุขังพระราขอบคุณครับท่านเจ้าพระชัยนรงค์จยมังคโลและนางบุษบายศได้ร่วมทำบุญต้นเอิงนี้อันนี้บ้านโต้งเนอะบ้านโต้งสายมูลต้นสายมูลมีนายสมบูรณ์นางพวงทองตลอดถึงนางสาวมานิตาคำภูตลอดถึงนายสมบูรณ์นางสังขารจำปาเพื่อจักมาถวายเป็นการพร้อมกับด้วยคณะทาใจบุญทุกคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้นำเอาต้นจะเป็นปัจจัยมาร่วมในครั้งนี้ดังนั้นคณะสถานญาติโยมเด้อประเคนเด้อเอาไว้ก่อนไปวันละมันอย่างมันนอนอย่างเจ้าของมาเอาดิมาสาธุอ้าวเอาห้าปอนเดอร์ได้แต่ไม่ได้เต้นเลยนะรับปอนเดอร์ชุดนี้พร้อมขันเดอร์วังอุดดูนะอาจารย์วันนี้ก็เป็นวันดีสดีสุขมังคละอันบาเสริฐลำเลิศที่ก่อนเดอร์บ้านนี้โต้สันสายมูลยะถาวะลิวะยะลาปานิปุเรติสาคาเอวะเมวะอิโตปิโตเมตนังสัพพะสาวิจิตังวัจิตังสุมากังสุวะเมวะสมิงสังฆาสัพเพปุสุตังกัปปะจันโทปนะกะโสยะถาวะนิโชติสัสสุยะถาเอวะโหสีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริอันพิเศษด้านฝ่ายมีนายสมบูรณ์และนางสังฆากับสาวน้องพร้อมด้วยญาติกาญาติพี่น้องทุกคนได้พากันมาสนุกฝ่ายท้องแต่งเป็นข้อสอบมายังผู้ป้าพาราชาต้องดอกก็ตอกดอกไม้น้ำเปลี่ยนไปอย่าบอกตาทั้งหลายทั้งมวลหมู่นี้เพื่อจะมากระดังนามาถวายเป็นตาเนื่องในงานฉลองศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมเพื่อจะมีสัตว์เป็นที่สนอย่างนี้เพื่อเป็นยังข้อมือแม่สาเพื่อนน้องและญาติพี่น้องที่ต้องรับการลงไปแม่ไปติดตามดวงวิญญาณอยู่เองอยู่โน่ได้กำลังมารับปากมนาสมบูรณ์ส่วนนี้บัตเต่าเป็นนั้นหมายมีนายสมบูรณ์และนางพวงทองและนางสาววนิตาอันคำภูได้มาถวายเป็นการต้นนี้ร่วมในการทำบุญฉลองศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมบัตเต่าเป็นนั้นได้มาถวายเป็นการพิซาสมบูรณ์ส่วนนี้นี่พระเป็นตึงยังพ่อถาแม่คำภูและบัตเต่าเป็นนั้นถวายเป็นการพระเป็นตึงยังญาติพี่น้องร่วมรับกันลงไปแม่บัตเต่าเป็นนั้นหลายนี้คณะสถาผู้ใจบุญได้มาอนุโมทนาบุญกุศลร่วมในการสร้างได้กันฉลองศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมว่าตรงนี้แต่ดีปฏิกนตัวหลวงตาก็มีธรรมะเมตตาหัวหน้ารับเอาแรงจตุปัจจัยไรเนี่ยวัตถุการทั้งหลายเพื่อจะถวายเป็นตาให้แก่ผู้ที่มรณภาพในบรรดานั้นไปกับตัวกับตัวนั่นจึงจะมีจักเนริโสยาติธรรมโมจักยังจะสิโลเปตระพุทธาจักสาวลาภกัญจาภิกขุนามนุปีนังตุเมหิยังประสตังอนันตกันสิแม่นว่ายอมมันกับภาวนาได้ภายบุญสนพระรอดมันตึงยังปกเกี่ยวแม่เกิดแม่บารมีทุกทีเจ้ากรรมได้เวรเสด็จเนี่ยแทนคือมารับหลักมูตราสมบูรณ์ส่วนที่แล้วขอสมนั้นสมกุศลความสมบัติรักษาแก่สถานญาติโยมให้ได้อยู่ดีมีสีมีโชคมีลาภปราบแพ้การเสียนั้นสุขจะมีอย่างดีดีใจเนี่ยทุกวันใจยังไม่กระไรใจยะสุขเองปวันตุเตอายุวันตะโกนานวันตะโกสิริวันตะโกยะสวัตตะโกวันวันตะโกวันวันตะโกสุขวันตะโกโมนุสมตาทุกขโรคาพญาเวราโสกาสันตุปัตตวาอเนกาปริญญาภิวินัสตุจัตเตสสา
พุทธาปัจจัยโนจัตตารโรธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปรังอุทิทานังวาระมังสุขังอนุโมทนาบุญกุศลด้วย ปากสบายก็ขอคือสมมโนไปไปอาแก่ในโลกของกลางสักการสักการการจุงจะมีตั้งแต่ดีใจยะทุกข์วังใจยะมังกะหลังใจยะ ขอขอบคุณอนุโมทนากับคณะสภาผู้ใจบุญได้ปักต้นปักตุกตังมาสมบูรณ์กุศลในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญกุศลด้วยในครั้งนี้มีนายสมบูรณ์และนางผู้กองและนางสาวนิตยานิตมานิตาพร้อมกันด้วยนายสมบูรณ์และนางสังกัดมาได้มาในครั้งนี้เป็นกุศลเพื่อได้มาเป็นบุญนั่นก็ขอให้บุญกุศลนั้นปักษาแก่สายญาติโยมเพื่อได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภปะแป้งกับเจ้าก็ปีก็เดียวก็พยายามตั้งหลายรวยวันพรุ่งนี้วันที่1เลขที่วัด148สายชมพูนางสมคิดสายชมพูที่ได้ร่วมตะบุญ2,000 บาทอนุโมทนาสาธุการยินดียุวันโนสุขังพลังเอามาพร้อมกันไหม พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปัสสะตัมโมพุทธมังคละมังกมาสัพพะทุกขาพระมุนกะเลตัมโมมังคละสัมพุทโธกัปปิโลทุตันโตอะเตตัมโมมังคละมาสาธุเตเวสัมโฆมังคละสัพพะโตเตนโยอนุตตโลสังฆมังคละมังกมาสัพพะโลกา ยะถาวะลิวะนาภูราปาริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปจิตังตุมากังคิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปะนะนะสุญญถามณิโชติตสียะถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริอันวิเศษนั้นไม่มีนางพรพันธรสเป็นเราพร้อมกับด้วยขอบหัวได้มาถวายเป็นตาลว่าเจ๊เพียงอันป่าเผาได้มาถวายเป็นตาลตลอดถึงนายอันถวายตาลช่ออันนั้นเรื่องต่อถึงนั้นหมายมีนางอันจำและอันนี้ก็ผูกว่าพบกับนั่นหมายมีนอนหอพระแม่พระแม่กับพระยาสัพพะโลกาวินาศตุมาเตอาการที่การคำมาคำ ภวะอภิวา คำพายในประสบแต่นั้นมาในนายอานนท์สิ่งนั้นในสิ่งคำเป็นเขาพบกับด้วยนายท่านนางวันสุวรรณนั้นคุณเป็นเขาพบกับด้วยสุโสใจเก่งเป็นเขาพบกับเสนาใจเก่งเป็นการใจเก่งเป็นเขาพบกับด้วยชนชนิการอันใจเชื่อเป็นเขาพบกับด้วยยับนาฬิกานายเดือนและนางวันแก้วครอบครัวและสอสอปทุมมาศอันเตรียมจินตาและเดชอันรัตนจินตาและประตูแต่นั้นหมายมีเด็กหญิงประภัสสรมองชัยและประตูการจนาพรโยธาราชเป็นเขาพบกับด้วยนายดันาคันนองมันชัยผาพบกับด้วยนสวศกรโยธาราชและเดชนสสุปานีสุปียาเป็นเขาพบกับด้วยแก้วปินตาพบกับด้วยญาติกาญาติพี่น้องได้มาถวายเป็นตาลถอยพายพระหน้าและถวายเป็นตาลพระประเทิงยังแม่เฮียนยันโยธาราชผู้ได้มรณาเป็นสู่พระพระนามเป็นวัติตะดวงวิญญาณของท่านโยแห่ง
หนตำบลใดก็ตามจงมารับทราบโมทนาสมบูรณ์ส่วนนี้นั้นจงจะมีจังเตลีแม่นว่ากรรมกัมพารณาด้วยดุลด้วยกุศลแล้วก็ขอบุญกุศลนั้นประพงพักษาแก่สลายญาติโยมทั้งหลายโสยาติธรรมโมจักอายังนิคัสสิโตเปตระพุชาจักกตาอุลลาพระจักพิโภและมนุษย์ปินังตุเหหิปิยังปสุตังนับประกันติอายุวัตโกราณวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกโอโหตุสัพพะทุกขโรคาพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรยปิวินาสันตุจเตสสาภวสปิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตตันติโยสุขิกิกายุโกวิวารานัสมิสันิจังพุทธาปัจจัยโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวโนสุขังพลังอุทิธานังปาระมังสุขังเอาเจริญขออนุโมทนากับพุทโธการจนาพรโยธาราชพร้อมกับขนองไทยผาพร้อมกับนางเพื่อนนางเทพเพียนป่าเผาตลอดถึงคณะสายญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญส่วนตัวคณะกรรมการยามนี้นั้นจงจะมีตั้งแต่ดรีกายทุกวะจายะมังคลังจายะมหาราบังจายะสุขีพระวันตุเตสปีโยวิวัจจัตโตสัพพะโลกโควินาศโลกะเตตันนัลโยสุขีจิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสัมมิจักพุทธาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏฏิอายุวโนสุขังปะลาเอาละขอบคุณกับนายชักลิงนางทองนายแสงเมืองนายเล็กนางกำพร้อมครอบครัวได้ร่วมทำบุญถวายทานโอกาสนี้สาธุการดีเอาครับพรเด้อพุทโธมังกระสัมพุทโธสัมพุทโธติปตุธรรมโมพุทธมังกระมากรรมสัพพะทุกขาปะมุญเจเรธรรมโมมังกระสัมพุทโธคัมภีโรพุทธโสอนุธรรมะมังกระมากรรมสัพพะปัญญาปะมุญเจเรเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิดีอันวิเศษที่ท่านบายมีขนมเปี๊ยะช้างคำเป็นเก้าพบกันด้วยญาติกาญาติเป็นพี่น้องไทยคนได้มาถวายเป็นตาในการฉลองอันยังญาติแนมสราปฏิบัติธรรมของวัดสังขยองวัดสนิทแต่ดีประดิษฐ์ตุนถวายตุลามีธรรมเมตตาไว้หน้ารับเอายังจตุปัจจัยไตหยับตุตาทั้งหลายของสถานญาติโยมได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีราบปะแปะข้าศึกสัตว์รู้แม่นว่าเป็นข้อผีข้อเดียนข้อวันทุกอย่างมีโชคผีโชคเดียนโชควันทุกอย่างไปใจกับดูแลพุทธศาสนาองค์สนิทสัพพะเจ้าไปยืนยาวทั้งนั้นจะมีจักรีใจเดียทุกวังใจยมังกรังใจยสุติขวันตุเตอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะทุกขโลกาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรยปิวินาสันตุจเตสสาภวสปีติโยวิวัจจัตสัพพะโลกวินาสันตุปเตตวันเตยสุขีกิกายุโกภิวาทานัสสิสนิจังพุทธาปัจจยโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปะลังก้าวและเจริญอายุวันนี้อยู่ดีกินหวานกับกูก่อนเนอะขอบคุณครับนายโชคชัยและนางบ่อยรวมทั้งลูกหลานร่วมขอบคุณอย่างงานขนมปังขนมเปี๊ยะกุศลช่างทำในนำมันน้องมองปลายมาร่วมในการฉลองสถาปัตยกรรมแห่งนี้ขออนุโมทนาบุญกุศลด้วย
พี่น้องไตหะก่อนเนอยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังปุกปติอิจิตังปัจจิตังตุมากังกิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโกปนารโสยะถามณิโชติตโสยะถาเอวังหุตุดีและอัจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษเหตุนั้นหมายมียายปางและยายใหญ่ไรแสงเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติยายญาติพี่น้องกับเราแต่นั้นหมายมีนายหน่อแสงและนางหนุ่มและนางหอมพร้อมกับญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้พากันมาสนุงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมายังผู้พระบุพาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้รำเทียนไตยวัตถุการทั้งหลายทั้งหมดหมู่นี้เพื่อจังมาคณะคณะมาถวายเป็นตาลร่วมในงานหยาดน้ำสาราปฏิบัติธรรมของวัดสันขยอมวัดศรีดาลีบัดนี้ตัวแห่งผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาไว้น่ารับเอาอย่างจะตุปัจจัยไตหยับตุตานทั้งหลายของสภาญาติโยมเพื่อมาซ่อมแซงและพอมาในมาไปมาแปลงยังวัดวารามเพื่อให้เลยเจริญรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนานั่นจุงจังมีจักเตลีใจเนี่ยทุกภวังใจเนี่ยมังกรังใจเนี่ยสุดเถียงภวันตุเตอายุวัตโกรณวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพระวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกตุสัพพตาทุกขโลกาพญาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรญาปิปินะสันตุจเตสสาเชยสิทธิตานังราพังสุถีพยังสุขังพรังสิริอายุจวโนจักโภคังพุทธิเจยสตาวสาจะอายุจะสีวสีที่ภวันตุเตภวสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะลูโกวินาสันตุมาเตตวันตรโยสุขีกิกายุโกอภิวาทานาสีนิสันจังพุทธาปัจจยโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิทานังปาระมังสุขังขอขอบคุณพี่น้องไตนะมาร่วมบรรลุกุศลหยาดน้ำศาลาวัดสังขยอมมีจิตเจตนาร่วมกุศลด้วยกันขออนุโมทนาบุญกุศลเนออยู่ดีกินหวานทุกคนเนอจะไปลืม148เลยงวดนี้148เลขที่วัดถ้ามาปังนี่หันรอบนะขออนุโมทนากับป้าปางเนาะป้าปางกับป้าแสงตลอดถึงนายหน่อแสงและนางหนุ่มและนางหอมพร้อมกับญาติพี่น้องไตคุกคนเนอร์ได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ดังนั้นก็ขอขอบคุณโมทนาวัดผู้วันนะเป็นดนตรีเนอะดนตรีของโอเดสนะที่ห้องเพลงไทยห้องเพลงไทยโอเดสพี่สาว2,000นะ
ธิดาเบเกอรี่ฮับปอนเนอร์อิทธิทางบดีตังมุหังสุปเมวัจเมจันโดสเปโพเรนตุสังกปาจันโดปนะละโสยถามณีโจติละโสยถาปฏิมณีปนามะมุลาสตาตนตัวของธิดาเบเกอรี่ก็มาเป็นตนเป็นประธานพร้อมด้วยบรรดาญาติมิตรพี่น้องทุกผู้ทุกคนและญาติกาทั้งหลายทั้งวันตกวันออกของไร่หัวเนื้อก็ได้ปากันมาสรุปโคมไฟตกแต่งเป็นรอบนอกมายังบรรลุภูปาภูปาราชาดวงดอกเข้าดอกดอกไม้และลำเทียนกีฬาและปัจจัยตาเยวัตถุศาสตร์ทั้งหลายได้มาน้อมถวายตามต้นเงินต้นทองแห่งวัดสันกยอมในโอกาสจะละวันนี้ยามนี้นั้นถูกจะมีตั้งแต่ดีใจทุกภวังใจยมังกลังใจยมหาลาภังใจยโสติพระวันตุเตจัตตารโอธรรมาวรันติอายุวันโอสุขังพระรังละขอบคุณครับท่านทุกคนเนอะในร้านธิดาเบเกอรี่เลขวัน148เลขวัน
ขณะนี้ต้นขวดตาลที่เข้ามานั้นเป็นพี่น้องคณะสัตว์ลานลาบลองกอยเนออนุโมทนาขอบคุณโดยการนำแม่กินลั่นคนยศยิ่งลานลาบลองกอยเนอบัดลองฟังเต้นไปก่อนก็ได้นะมันเหมือนไม่แม่บวกคำคนยศยิ่งเนอะเข้ามาทางในแม่เข้ามาทางในปล่อยขอเต้นเต็มที่เนอะให้แฮนด์แป้เต็มที่7-8 ปีในจะมีครั้งหนึ่งถ้ามามีการเกิดการสร้างก่อนจะมาได้ปล่อยหลวงวันนี้ก็ได้ร่วมอกร่วมใจกันและกันเนอะขึ้นมาทางบนเนอะทีมงานของแม่บัวคำคนที่ดีเข้ามานะเข้ามาทางในเข้ามาทางในมาสักคนนะขึ้นมาเนอะเจอแม่บัวคำคุณรถดิ้งพร้อมครอบครัวทีมงานร้านลาบลองกอยร้านลาบลองกอยลำที่สุดคณะของแม่เยี่ยงพันธ์พัชนีสัมโพโสสัมโพโสพร้อมกับด้วยผู้สมปองพัฒนาคนตาธรรมจเลธรรมโมมังกละสัมโพโสกัปปิโลโนดาโสอนุธรรมมังกละ
มังกมาสัพพพญาปโมจเล เป็นเจ สัพ อ โพ แล้ว มัง ก็ กลสัพพุ มี โต กันตั้งวงเรียนค อ วาม นุต พ โล ร้อม สั กับ พ ที พ ม มั งาง น กลมังกมาสัพพโลกาป ทีม โม งาน จเลวันตุ ขายของ นี่แหละอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสดีสุขมังกลบาส ของแท้ วัน ใน และ งานนี้มาตั้ วั ง นนี้ มา มา เอ นี้ ง แม่พว มาก กับคนยศติพร้อ เป็ ม น ครอบ บุญ ครัว เป็นกุ และ ศ ที ล ม อย่าง งาน ยิ่งใหญ่ น้องบอย แล้วก็ ได้น้อมมาถวายจตุปัจจัยเนื่องในการกระทำบุญกระทำกุศลในที่การงานและวันนี้เพื่อจะบุญไปหายังพ่อนิ้วแม่ซุยมะโนเมืองพ่ออินสนคนยศดิ่งพ่อคำแม่หัวบานคนยศดิ่งนั้นสุขกันดีจังเลยดีใจยทุกขวังใจยมังคลังใจยมหาลาวังใจยโสติพระวันตุเตสัพพโรกะมุนีมโนสัพพสัพพะภวสิโตสัพพเวนะมณี ยะถา กั วั ต ต โต ติ เน วะ โปโต หา จั ปุ ต รา ตุวั ปาง ริ ป ปุ วัส เร มิ น สิ ติ โย สาคา วิ รั รั ง จ เอ จโต วะ สั เอ พพะ วะ โม เอ โห ตินัง วินาศตุมาเต กปฏิอิจิตังปฏิตังสุมากังกิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัสสะสุยถามณิโชติตสุยถาเอวะโสตุดีแลอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิทธิอันดีเศษเดชได้หมายมีคุณแม่เยี่ยงพันราชนีของเขาด้วยคุณสมป ปั อ จ ง จัย และคุณควรตา เป็นทางการเตื้อหกปัง เป็นเจอ ร้อย เอาพร้อมกับ สาธุ การ อนุ ตั้ง โมทนามิ เรียน เล คำที่เขาพร้อม ย กับด้วยทีมงานของแท้ได้มาถวายเป็นทานในงานฉลองสราปฏิบัติธรรมของวัดสันขยอมวัดนี้ตนตัวให้ผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาห้อยล่ารับเอายังจะทุกปัจจัยใจอย่างมา คณะกรรมการ ที่ได้มาถวายเป็นทานนี้ก็ขอเพื่อหน้าบุญตาทั้งหลายได้ปกปักรักษาแก่สถาญาติโยมไม่ได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภปะแปะกระเซิกสัตตรูแม่นว่าเป็นข้อปีข้อเย็นข้อวันข้อยามเมื่อมีโชคปีโชคเย็นโชควันโชคยามไปใจกำจูดูแลพระศาสนาองค์สดีสัพพัญญูพระเจ้าปัญญายาวนักนั้นถูกจะมีจะได้มีใจอย่าทุกวันใจอย่ามังกรังใจอย่าสุดเองพวันตุเตมหาราภังมหาเตโจนิรันโตนะมามิหังนะโมพุทธายะนะโมธรรมยะนะโมสังฆายะรูสังฆายะสัมปิติโยวิวัจจันตุสัพพะรูโภวินาสันตุมาเตภวัตวันประโยสุขีกิกายุโขอภิวาราณสีนิสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังปรังพุทธิทานังปาระมังสุขังขอขอบคุณอนุโมทนากับคุณแม่เยี่ยงพันรัชนีและคุณยมสมปองและคุณขวัญตาเปเจอและพระเต่าแต่นั้นหมายมีคุณกันตะพงเรียนคำพร้อมกับทีมงานของแท้ได้มีจิตเจตนาได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ก็ขอแอ้เอาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมามีคุณเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงช่วยปกปักคุ้มครองคณะสัตยาติโยมหลายผู้มีอายุวันนะสุขภระสิ้นกาละอานันต์ท่านคนแน่เถิน148เด้อเด็กที่วัด148ถ้ากำออกนี่ผู้แม่มหลอกถ้าถูกมันผูกแม่วัดเนอะต้นใหญ่หน่อยถ้าแบบผูกกับมันฮือโอ้ล้างถามหมดละก้ามีละก้า
ตาก็มวยลงนั่น พี่น้องบ้านสันไสน้อยเนาะในโอกาสนี้ตอนรับพี่น้องดังบ้านสันไสน้อยกำลังแห่เข้ามาเด้อ
อันนี้มันแทนกล้องใช้แทนกล้องได้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นกล้องแล้วก็ส่งเข้านี่แหละอยากไปถ่ายแล้วสถาที่ได้นำต้นหัวตาลปานิเนอร์หักบอลพุทโธมังคลาสัพพุโตสัพพุโตติปัตุตโมพุทธมังคละมังคมาสัพพทุกาพระมุนตะเลตัมโมมังคละสัพพุโตกัปปิโลตุตโสอนุตมะมังคละมังคมาสัพพปัญญาพระมุนตะเลสัพโมมังคละสัพพุโตวรณกินโยอนุตตโรสังฆมังคละมังคมาสัพพโลกาพระมุนตะเลบัดนี้ไม่มีนายสะอาดนางสุภัทลุกดาเราครอบครัวได้มาร่วมทำบุญและมาต้อนแต่นั้นไม่มีนางแดงจอมปิดทองพร้อมครอบครัวและมาต้อนแต่นั้นไม่มีนายสว่างนางบุญพร้อมครอบครัวพร้อมด้วยครอบครัวก็มาเป็นต้นเป็นประธานได้น้อมนำกระทุกปัจจัยมนต์พวกนี้มาทับประทานถวายเนื่องในการสมโภชปล่อยหลวงแห่งวัดสันขยอมในการถวายการศาลาปฏิบัติธรรมในโอกาสจาระบัดนี้ยามนี้นั้นจุงจันทรีจังแท้ดีใจยตุภวังใจยมังคลังใจยมหาลาภังใจยโสนีพระวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโขวินาศตุมาเตวันตะโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสันนิจักพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรัง
ในโอกาสนี้นายสะอาดโรบัตมุกดาร่วมระบุ500 บาทและนางแดงจอมพินอง1,600 บาทนายสว่างนามบุญพ้องคำบวนยังมาได้นับเตี้ยนายสมพงษ์นางศิวันตุนแก้ว500 บาทเอาไป5,000 บาทอนุโมทนาขอบคุณกับนายสมพงษ์ศิวันตุนแก้วเด้อที่บ่ได้เพิ่นสักครับบ่ได้ปีนตั้งหลังเจอพี่น้องบ้านโต๊กเนอะพ่อของบ้านติ๊กเนอะเข้ามาที่แห่ก็แห่ไปเลยเรื่อยๆมาต้องยั้งต่อไปครับบอลเนอร์หมดแล้วเนาะนึกว่าเหลี่ยมตุ่นบ้านนั่นอย่างกับต่อไปบ้านต้งนะครับบอลเนอร์ยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุมหกังทิปเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุตีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริอันพิเศษนั่นหมายมีศรัทธานายกำพลและนางอัมภัยโยนาราชพร้อมกับด้วยครอบครัวและญาติพี่น้องจุผู้จุคนก็ได้พากันมาสนุกวงวายและประโตแต่นั้นหมายมีนายวิภาคปันเพิกและนายชาวนินอันไหนอินทราชเป็นเก้าพร้อมกับด้วยนางสาวกัญจนาอินทราชเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกายญาติพี่น้องทุกคนและประโตแต่นั้นหมายมีศรัทธานันคุณปะภัยทุยูและนายสวยคุณสมเพชรเงินโพดกาหลงและมณีสว่างนันชุ่มเงินคนและประโตแต่นั้นหมายมีเด็กชายชยพลนั้นชุ่มเงินคนและคุณชัยมุดโพดกาหลงและประโตแต่นั้นหมายมีคุณนิคมกัญญาและนางสาวนิการดาเกตเก้าเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกาญาติมิตรพี่น้องทุกคนและประโตแต่นั้นหมายมีนางสุนันท์แสงใจบานเป็นเก้าพร้อมกับด้วยนายอนุพงศ์แสงใจบานเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกาญาติมิตรพี่น้องทุกคนก็ได้พากันมาสนุกวงควายและประโตแต่นั้นหมายมีนางอาลีนสธัญญามาศและนสพรวิมลและนสอุรัชยาและประโตในหมายมีนายไก่นายเกียงไก่มุนเที่ยงเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติกาญาติพี่น้องและประโตแต่นั้นหมายมีร้านระเบียบพาณิชย์และนางประภัยชัยวงศ์และครอบครัวทางวงเรียนและครอบครัวสีดาวเรืองและรวมใจพ่อค้าแม่ค้าก่อนพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายได้มาถวายเป็นตายและญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนได้พากันมาสนุกสบายตกแต่งแต่งท่อนมายังพระอุปาราชาด้วยดอกข้อตอกดอกไม้และนำเรียนใต้วัตถุต่างหลายตั้งมวลหมู่นี้เป็น
พื่อจัดมากรกนามาถวายเป็นบาตรเลี้ยงในงานฉลองสมโพธิอันศาลาปฏิบัติธรรมของวัดสันขยอมดีต้นตัวแห่งผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาไว้น่ารับเอายังจะตัวใจไตอย่าบรรทุตาอันตรายของคณะสัตยาติโยมเพื่อมาหันไปมาแฝงสิ่งทาวรวสิผู้พังไปก็ขอเพื่อหน้าบุญตาลทั้งหลายและพระโตถึงนั้นหมายมีคณะสัตยาติโยมทั้งหลายได้มาถวายเป็นทานไว้ไปภาคแม่เพื่อแก่เตวุฒิเทวราแม่รอดีเจ้าที่เจ้าต่าง16กันฟ้า15กันแผ่นดินได้ตุนตัวให้มือซาและสมุทราคือได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภปราบแพ้กสิกสัตรู้แม่นเป็นข้อผีข้อเย็นข้อวันข้อยามมือมีโจกผีโจกเดียนโจกวันโจกยามไปใจกับดูแลพระศาสนาองค์สรีสัพพัญญูพระเจ้าไปยืนยาวนักนั่นถึงจะมีจังเตรีใจอย่าทุกขวังใจยามังกรังใจยาสุถิงพวันตุเตอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกภะวัตโกวันดวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาตุโรกาพยาโสกาสัตตุปัตตวาอเนกาอันตรยาปิวินาสัตตุจเตสัพพะจยสิริลานังราภังสุขีพยังสุขังพลังสิริอายุจังตุจังพลังพุทธเตสัพพะจะอายุจะสีวสิทธิภวันตุเตเพราะว่าสปีนิโยมีปัจจตุสัพพะโลโกวินาศตุปเตโตริโยสุขีกิกายุโกอภิวาราณสีสริจังมุตาปัจจัยโรจัมปะโลธรรมาวินาโตอายุวันโนสุขังพลังอุทิทานังปารังสุขังเอารวยโซรวยเนื้อวันพรุ่งนี้อันประเสริฐที่หนึ่งสวรรค์และยามทั้งหลายบรรเลือมีนางสาวอัจฉริยาและนายปรัชญาแสงสีนายวัชชัยจิตเพชรและนางอารีรัตน์จิตเพชรและนายนัชนนท์วงสุวรรณและนางสาวกันวิภาปทุมวงศ์สิรินางสาวปรัชญาอภรตยาปัญญานางสาวกัลยากัญญณีแล้วก็นายนี้นายสุรพันธ์ปันทโนนางเจมแก้วหาพงพงและนางนงรักยุกเยาอินทะนางสาวปฐมพรอาจารย์พุทธและนางเย็นและนางยีและนายจานและนางทีพร้อมครอบครัวได้มาน้อมถวายเป็นบุญกุศลในนิกากาละวันนี้ยามนี้น้ำจุกจักมีบุญญาลายศีได้ถวาย ขอบคุณยังอารีนอสอนธัญมาได้บุญสอนพรวิมลได้เด็กหญิงบุญสาสุขยาและนาย ให้เจ็บให้มีสิ่งใดมาทำงานนั้นนั้นจุกจักมีเรื่องใจดีความยะทุกข์วังใจยะลมกำลังใจยะมหาลำบากใจยะสุขีพระบาทเตจัตตาโรธรรมาวันติอายุวันโนสุขัสสะกาลงและมณีสว่างและแต่จุมงคลและเด็กชายสยามมนจุกมงคลและเด็กหญิงและคุณชัยวุฒิ พอที่สองเนาะได้มาร่วม นิ กับ คม แล้วอยู่ดีมี กัญ สุข ญาและนางสาวนิกันดาอย่างก็เกตเก้าแล้วก็ขอบคุณยังวิปนโยมวิภาคปันพึกและอัญชวลิกอินทลักษ์และนางสาวกัญจนาอิคันราชและพระเจ้าจากนั้นหมายมีนายกำพลและนางอภัยแล้วโยธาราชพร้อมกับครอบครัวญาติพี่น้องพร้อมกันนั้นขอบคุณยังร้านระเบียบพาณิชย์และนางประภัยชัยวงศ์และครอบครัวโรงเรียนครอบครัวสีดาวเรืองและอันรวมใจพ่อค้าแม่ขายญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอขอบคุณอนุโมทนาในครั้งนี้ตัวเด้อ ฮับปอนเนอร์พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธเปปะโตธัมโมพุทธมังคละมังคมาสัพพะทุกขาปะโมกะเลธัมโมมังคละสัมพุทโธกัมพิโลทุตตะโสอนุธัมมะมังคล
ละมังกัมมาสัมปะปัญญาปะมุจเจเลสังโฆมังกละสัมพุทโธวะละทักขินายโยอนุตตโรสังฆมังกละมังกัมมาสัพพะโลกาปะมุจเจเลจยทุภวังจยมังกลังจยมหาลาภังจยโสติภวันตุเถบัดนี้ไม่มีทัพนาทิพย์เกิดออกพร้อมด้วยปฐมมูลสัทธาและครอบครัวของท่านพระเจ้าแต่นั้นไม่มีน้ำทิพย์ตีพัดจิตจิตกันเปลี่ยนและกิตติพรกันเปลี่ยนพระเจ้าแต่นั้นไม่มีนายนวัดนางอมันนายอนุสรณ์อินปันแก้วพร้อมครอบครัวพระเจ้าแต่นั้นไม่มีนายกระนักคิดเกิดหอมนางสาวเป็นประมาชมโสมเด็กชายบุรีนัทสมโสมได้น้อมถวายเป็นตาวิริแพรจันแสงกระทองและนางอรไทยจักอุบายผู้ได้ถึงแก่กลับไปของเขาเจ้าข้าได้คิดในบริโภคบุญยะลายสีหากว่าท่านทั้งหลายได้น้อมบุญกุศลได้เป็นตาแล้วก็ขอให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีสิ่งใดมากับมากายนรัตนั้นจงจักมีเครื่องได้ดีใจยะทุภวังใจยะมังกลังใจยะมหาลาภังใจยะโสติภวันตุเตจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังพลังอนุโมทนาขอบคุณเด้อรับทิพย์กระดองอนุโมทนากับน้ำทิพย์ตีพัดและกิตรินกันเปลี่ยนกิติพรกันเปลี่ยนนายนวัฒน์อัมพันธ์นายนุสรณ์อินปัดแก้วอนุโมทนาและนายธนกิจเกลือทองนางสาวเบญประภาชมโสมและเด็กชายบุรินัทสมโสมเนออนุโมทนาขอบคุณยินดีอายุวันโนสุขังพลังสำหรับเต็นท์ที่กำลังโยกโคตาเนอร์จะแจ้งความยับเนอร์ทำลายทรัพย์สินโดยการนำคนในดิวเนอร์จะแจ้งความทำลายทรัพย์สินแห่ไม่หมดสัก2-3 เพลงครับไม่แห่กันมั้งมันได้ยินสักคำเดียวแห่กันมั้ง
อาหาปอนเนอร์พุทโธมังกละสัมพุทโธสัมพุทโธวิปัสสุธัมโมพุทธมังกละมังกมาสัพพะทุกขาวะมุนทะเลธัมโมมังกละสัมพุทโธกัปปิโลนุตตะโสอนุรัมมะมังกละมังกมาสัพพะพยาพมุนทะเลสัมโพมังกละสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆมังกละมังกมา
สัพพะโลกาพระมุนจะเลเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันเดสเลสุขมังกละอันมาเสริญลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้นายมีนายสุทธิสักดิ์ชัยชนะนางอมันชัยชนะพร้อมลูกหลานตามไว้ไปปักหน้าทำบุญทำทานในโอกาสฉลองสมโภชปล่อยหลวงในวิหารละวันนี้ยามนี้นั้นจะมีตั้งแต่ดีใจยะทุปวังใจยะมังกลังใจยะมหาลามังใจยะโสนีพักวันทุเตจัตตารโอธรรมาวะอันติอายุวันโนสุขังพระลาขอบคุณครับนายสุนิสังชัยชนะนางอมันชัยชนะความครอบครัวลูกเจ้าเราหลานตาต้นเงิน ต่อไปสถานายสิงห์และนางคำปูหนองเกินตลอดถึงนายสายยาสายวันและนางชาลุงก่อและนายคำและนางปูและนางไออ่อนนางโพและพระเจ้าแต่นั้นมามีโยมได้มาถวายเป็นทานในวันนี้ตั้งอกตั้งใจจัดน้ำเด้อยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังสุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุมหากังคิปเมวะสมินสันตุสัพเพตุสังกปาจันโตปนักโสยถามณิโชติกโสยถาเอวังโหตุดีและอันจะในวันนี้กว่าเป็นวันดีสิดีอันพิเศษเป็นขั้นหมายมีนายสีแสงนางคำปูนอนเป็นเขาพบกับนายสายวันและนายสาลุงก่อเป็นเขาพบกับนายคำและนางผู้และนายมนและนางโคและนายแดงและนางคำและนายมนพร้อมกับใส่นายเมย์และนายแสงนางแสงและนายมองและนายนิ่งและนายยอดนางพรเป็นเขาพบกับภรรยาธิกาญาติพี่น้องที่ทุกคนพี่น้องใจทุกคนให้มาถวายเป็นทานยังต้นเงินต้นนี้เพื่อจักมาเถิดฉลองยังสลาเป็นรับคำขวัญสังขยองว่าสนิทเสนิดีบัดนี้ปัจจุบันเองผู้กล้าก็มีธรรมะเมตตาไว้น่ารับเอายังจะทุกปัจจัยใส่ยังผู้ตาสลายของสลายญาติโยมได้มาถวายเป็นทานเรียกของทุกอย่างทั้งหลายญาติโยมให้พ้นเสียงระหว่างกลางวันกลางเป็นพระบาทเสียงของวันพยามผู้มีโชคดีทุกเย็นทุกวันทุกยามไปใจกับดูแลพุทธศาสนาองค์สรีสัมปันธ์พระเจ้าไปยืนยาวนักแน่จะมีจะมีอายุวัตโกนาวัตโกสิริวัตโกยสุวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกทุสัพพะติโยวิปัสสโลกาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรยาปิวินาสันตุจัตเตสสาเพราะว่าสปีติโยวิวัจตุสัพพะโลกวินาสันตุปเตวันประโยชน์จิตใจโกอาภิวารานิยุวาโนสุขังใจโนจัตตาธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังพลังสุติทานังปารามังสุปาขอบคุณอย่างพี่น้องไตที่อยู่ดีกินหวานกันกุกคนงานวันนี้ได้มีการทำบุญสลาหยัดน้ำสลาของพระสังฆยอมเอาของอนุโมทนาพี่น้องไตได้มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้คือให้มากาขึ้นวันที่รวยวันที่1นะปังแล้วมาวันที่3กันมาวันที่2วันที่3ครั้งหนึ่งขออนุโมทนาด้วยพุทโธมังคลั
สัมพุทโธสัมพุทโธติปรุตโมพุทธมังคละมังคมาสัพพทุกขาปะมุนเจเลตโมมังคละสัมพุทโธกับปุญ ยะ ญา ถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเอวะอิโตนังเปตะเมกัปติอิจิตังปะจิตังตุหากังคิปะเมวะสมินสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถาไมโชติระโสยะถาเอวังโตุติและอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษแก่ปลายปีนายกีรายุเพื่อทองเป็นเก้าร้อยบาทจันทองกับเงินครอบครัวและนางสาวพัชราพรเชียงทองพี่น้องของภรรยาในการญาติพี่น้องในมาถวายเป็นทานยังต้นบุญนี้ด้วยมาถวายเป็นทานเนื่องในงานเฉลิมฉลองยังสราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมว่าทุกที่แต่ดีปฏิตัวตัวเห็นผู้กล้าก็มีเข้ามาเมตตาด้วยหน้าหลับเอายังจัดตุปัจจัยไตรอย่างทั้งสามตลาดของสถานญาติโยมเพื่อมาไปมาแปลงยังเสือตัวแสงสีทวารของวัดสังฆยอมว่าทุกที่แต่ดีอายุวันโกรณวันโกสิริวันโกยสวัสโกภารวันโกวันนวันโกสวัสโกสัพตาภุกตาพญาเวลาโสกาสังวรปัตวาเนกาตระยะปิจิปิสสาเพราะว่าสัพพะนิโยนิวัตสัพพะลูกโลกนะสัพพะเทวะนิโยปิจิกายุโกอภิวาทนาสิริจังวราภัยโนจัตตาโลธรรมาวัตนาอายุวันโนสุขังพลังปุติสานิปาระมังสุขังขออนุโมทนากันนายจิรายุทธเพื่อทองและนายปัญชันและนางสาวพัชราพรเชียงตองได้มาร่วมบุญกุศลไว้ภายภาคหน้าขออนุโมทนาบุญกุศลโดยครอบครัวของบอนเนอร์ยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมหากังคิปตุปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวะโหตุติและอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษเป็นสันมามีในอเนกนำทั้งของจ๋าพร้อมกับอันปิดเกียรติเก้าพร้อมกับด้วยทีมงานได้มาถวายเป็นทานแจกฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสังฆยอมวัดสิริวันดีส่วนตัวครอบครัวแม่นางก็มีรางวัลที่ตาไม่น่ารับเอาจะตุปัจจัยไตรอย่างพุทธโธขายสองพุทโธสัมพุทโธติปาตุระโมพุทธมังคละมังคมาสัพพะทุกขาปะมุนเจเลตโมมังคละสัมพุทโธปิโลวิตโสอนุธรรมะมังคละมากัมมาสัพพะเสรีใจเยทุกวังไสยมังคลังใจยสุเตภวันโตเตเพราะว่าสัพพิติโยวิวัชสัพพะโลกวินาศตุมาเตตัมมิสัพพะจิกายุโกอภิวาทานัสสิสนิจังพุทธาใจโนจัตตาโลธรรมาวัตตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิสานังปาระมังสุขังนายจะเป็นการเปลี่ยนและนางรัชดาขอบคุณยังครอบครัวอันเด็กและนันนันจ๋าตลอดถึงเป็นเยี่ยมได้พร้อมกับทีมงานได้เอาต้นมาขออนุโมทนาบุญส่วนกับบรรดาสาธุโยมได้ร่วมบุญในครั้งนี้โดยที่พัดพร้อมครอบครัวได้มาน้อมถวายเป็นทานจะถูกปัจจัยคนพวกนี้มารับประทานถวายเป็นทานเนื่องในการนำบุญนำกุศลในทีการการละวันนี้สมโภชโดยหลวงของพระสังฆยอมในทีการการละวันนี้อย่างนี้นัดจุกจักรีเรื่องแท้ที่ดีใจยะทุกบวังใจยะบังกลังใจยะมหานาบังใจยะโสติวัดวันตุเตสัพพิติโยปิวัจโตสัพพะโรโกวินาศตุมาเตปวะตวันตะระโยสุขีติกายุโกปวะอาชีวะต่อไปนายกำพลและนางอัมพันธ์ได้ท่านโลกจอมพิทองพร้อมกับครอบครัวและญาติพี่น้องและตั้งรับรู้ดีตั้ง
กันด้วยนางโสดนางสมบูรณ์มโนพีพร้อมกับญาติพี่น้องและครอบครัวฮักพรเด้อญาติทา ขอบคุณกับครอบครัวแม่บัวอนันต์โกศลีเนอร์ได้ร่วมทำบุญอนุญาตไปไหนสาธุยินดีตังปฏิสังขารเนอร์ อิปเมวะสุริสันตุเมปุเรนตุสังกปาจันโทปนะตสูญถามณิโชติตสูญถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ ก็หาเป็นวันดีสิดีอันพิเศษเหตุนั้นหมายมีนายกำพลลบบรรจอมปิ่นทองปิ่นเก้าพร้อมกับเลยครอบครัวและญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนนักมาเต้าแต่นั่งหมายมีนางสมบูรณ์และนางโมโนพีและนางสมบูรณ์และมโนพีปิ่นเก้าพร้อมกับเลยลูกเต้าเราลาเรียนเนี่ยทุกคนก็ได้พากันมาตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมายังผู้พระบุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ดอกเทียนใต้หยอดต่างๆหลายมวลหมู่ผู้นี้เพื่อจะมาคณามาถวายเป็นการในการดลเฉลิมฉลองยังสนาปฏิบัติธรรมของวัดสัตยองวัดสนิทดีปฏิสุตัวให้ผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาไว้หน้ารับมีปัจจัยใจหนึ่งต่างของใครโยมเมื่อสุไปแบ่งสอนแสงยิ่งพาลังแสงยาวทำบอลยันทุกวังใจยังมังกรใจยังสุติปวันตุเทนาจังวัดโขนันวัดโขสิริวัดโขยศวัดโขพระวัดโขวัดวัดโขสังวัดโขโมตุสัพพะตุตาโลกาพยาเวลาโสกาสุทุพัทธวาอเนกาอิตายปิปินัสตุจัตเตสสามวัสมิโยวิวาจังสัพพะโสวินาสันตุมาเตตวันโยวันเอกายุโกวิวารานัสสิสนิจังพุทธาปัจจัยโลสิตาโลธรรมาวันตังวอายุวันโตสุขังปรังอุทิรังปารังสุขัง ได้มาน้อมถวายกาย ขอขอบคุณทุกคนนะครับนายกำพลและนายพันโลกพร้อมกับญาติพี่น้องจากบางพูนก็ดีต้องก็ดีก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลขอขอบคุณคนแรงกับแรงสมบูรณ์มโนพีและพร้อมกับญาติพี่น้องครอบครัวและขอขอบคุณแรงและบุญกุศลผู้ประกาศใจสลายสลายใหญ่สลายมีอายุวันสุขภาพก็ทิ้งการสุขวันคนแดดเรวยเด้อปังๆมีนาง จะไปเลือกไทยพระยอมคงพระยอมยงทุกท่านทุกคนผู้มีแววที่สองเป็นการกระทำบุญกระทำกุศลในโอกาสแต่ละครั้งนี้เพื่อรีบบุญกุศลแล้วก็ขอสะท้อนต้อนรับคือได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมันยืนปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีสิ่งใดมาตั้งมาการนั้นไม่ถูกจักมีเรื่องแต่ที่หลีใจยะทุกขวังใจยะมังคลังใจยะมหานาภังใจยะโสติภวันตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาสันตุมาเถภวะตวันตะรโยสุขีสิกายุโกอภิวาทนาสีนิสังนิสังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังอนุโมทนากับครอบครัวแม่ศรีนวลมุกดาพร้อมด้วยพ่อสุขเสถียรพระยอมยงและคณะลูกหลานร่วมนำบุญทั้งหมด 3,600 บาท3,600 บาทและขอหลวงพ่อเตชะปัญญาอีก 1,200 บาทรวมแล้วเป็น 3,000 อนุโมทนาขอบคุณทุกสายทุกท่านตอนนี้ได้ยินใจกันหัวเอาเต็มที่ตามสะดวกตามสบายดังนั้นคณะสุราเนอร์ร้านเจเอ็มสดไก่สด
ได้มาร่วมบุญดังนั้นขอตั้งใจทำบุญประการยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุหากังกิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะอสูยถามณิโชติอสูยถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันวิเศษเหตุใหม่มีร้านเจเอ็มหมูสดและไก่สดได้มาถวายเป็นการในงานไก่สดฉลองยังสลาวิทยากรรมของวัดสระยองสังฆสนาวิปฏิตนสวนเทพผู้กล้าก็มีธรรมะเมตตาอวยหน้ารักเอายิ่งเป็นพระเป็นใจไปอย่างเต็มใจทั้งหลายของใจสลาญาติโยมเพื่อมาส่งเสริมทางสอนส่งเสริมสระยองวัดสมิเป็นนี้แม่ว่ากรรมกรรมาได้ถวายพระถวายกุศลไปกันจนครบหัวให้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภปราบแม่กสิสัตตรู้แม่เป็นรูปีข้อเดือนข้อวันเดือนยามมีโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามไปใจกับดูแลพระศาสนาองค์สลีสัพพะพระพุทธเจ้าไปยืนยาวนักใจใจเนี่ยผู้ประวังใจเนี่ยบังกรังใจยสุเองข้าวันตุเตอายุวัตโกนาวัตโกสิริวัตโกยศวัตโกปัสวัตโกวันนวัตโกสัพวัตโกโหตุสัพพะทุกขโรคาพยาเวราโสกาสัสุตัตวาอเนกาวิปิยสัตตุจัตเตสสาภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะลูโกวินาศสังฆมันเตภวัตโตวโยสติวิกายุโกวิวาราตัสสะสันนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัตังอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณบุรณารัตน์เจเอ็มหมูสดและไก่สดขอให้มั่งมีสีสุขอันนี้อันฮือฮิมากาผู้คนเด้อพวกนี้รวยเลยต่อไปก็จะเป็นเรื่องครับก่อนยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกปติอิจิตังปัจจิตังตุมากังกิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะอสูญธามณิโชติอสูญธาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันวิเศษท่านหมายมีนายเจริญและนางจันนายโยธราชเป็นเก้านายเจริญโยธราชและนางสันนายอาทัตโธมาเป็นเก้าความกันด้วยหนุ่มเต้าเหล่าลานเลนาติกาทุกผู้ทุกคนได้มาถวายเป็นการในเพื่อปักมาถวายเป็นการทำบุญสมโภชสาราปฏิบัติธรรมของพระสังฆยอมในตนสมณสภาได้มาถวายเป็นการเสียงอุปถัมภ์คนกลายเป็นต้นว่าข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามจุกปีจุกเดือนจุกวันจุกยามไปใจกันดูแลพระศาสนาองค์สรีสัพพัญญูพุทธเจ้าไปยืนยาวนักนั่นถึงจะมีอีใจเนี่ยทุกขวันใจยมังกรังใจยสุติขวันตุเตเพราะว่าสปีติโยวัชตุสัพพะลูโกวินาศตุมาเตตนเตโยสุขิจิกายุโกอภิวาราณสีสันจังพุทธาใจโนจัตตาโลรัมมาวัตตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิทานังปาระมังสุขังขอบคุณพระโมทนากับนายเจริญโยธาราชและนางจันทนาถูกไหมวันพรุ่งนี้ให้เจริญเพื่อเอางานส้มตำเนอร์คณะสภาเพื่อนจะบอกว่าจงลงว่าเลี้ยงโรงงานส้มตำมีไก่ย่างด้วยก่อนมีแค่หมูเองเนาะโอเคโมทนาบุญกุศลเนอะนึกว่าไก่ย่างเลย
ต่อไปนางอำพรมโนรีและนายนัทพลจันทนาและนสวิภารัตน์มโนรีและนายพัทวัฒน์ชัยราชและบัตเต้าแก่นั้นได้มาถวายเป็นการในการนี้รับพรเนอยะถาวะลิวะหาภูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปปติวิจิตังปจิตังสุมากังคิปะเมวะสมิงสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราสูยะถามณิโชติตาสูยะถาเอวังโหตุดีและอัจฉในวันนี้ก็เป็นดีสิดีอันวิเศษเดชนายมีนางอำพรมโนรีเป็นเก้าพร้อมกับด้วยนายนัทพลอันจันทนาเป็นเก้าพร้อมกับด้วยนางวิภารัตน์อันมโนรีเป็นเก้าพร้อมกับด้วยนายพัทวัฒน์ชัยราชเป็นเก้าพร้อมกับด้วยญาติญาติพี่น้องจุคนได้มาถวายเป็นการในการเฉลิมฉลองยังอันสราบริวารของวัดสังกยอมปฏิบัติตัวให้ผู้กล้าก็มีธรรมเมตตาหัวหน้ารับเอายังจะตุปัจจัยไปอย่างทุกการทั้งหลายเพื่อมาสร้างบุญใหม่มาแปลงวัดวาอารามวัดสังกยอมนั่นจุงจะมีแต่เกลีใจเนี่ยตุภวังใจเนี่ยมังกรังใจเนี่ยสุขีสวัสตุเตอายุวัตตโกรณวัตตโกสิริวัตตโกยสวัตตโกภรวัตตโกวันวัตตโกสุขวัตตโกโหตุสัพพตาสุขโลกาปัญญาเวลาโสกาสันตุสุปัตตวาในการตรยพิธีนาสัตตุสัตเตสสาเพราะว่าสปีติโยวัตตุสัพพโลโกวินาสัตตุมาเตส่วนระยสุขิกายุโกอภิวาทานาสีนิสนิจังพุทธาปัจจัยโนจตาโลธรรมาวัตตุอายุวันโนสุขังพลังวุฒิทานังปารังมังสุขังขออนุโมทนากับนางอำพรมโนรีและนายนัทพลจันทนาและนางนสวิสารัตน์มโนรีและนายพัทวัฒน์ชัยราชได้มาถวายลูกกุศลขออนุโมทนาบุญกุศลเน
วัดนิปุราปาริปุเรติสาครังเอวะเอวะอิโตตินังเปตนังกัปปติจิติตังปัจจิตังอังคากันตุสเปปุเรตุสังกปาจโตปะนาราสูญญามณิโชติตาสูญญาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้มาเป็นวันดีสิริอันวิเศษเป็นนั่นหมายมีสถานญาติโยมตะวันตกตะวันออกของใครหัวเหนือได้มาถวายเป็นทานในงานสมโภชปล่อยหลวงวัดที่ตนตัวให้ผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาเลยนะรับเอายังจะตุปัจจัยแต่อย่างเป็นตาทั้งหลายและถูกจะมีจะมีใจเย็นทุกวังใจยมังกรังใจยะโสติวันตุเตอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกธนวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกวันตุสัพพตาทุกขโรกาพยาวิราโสกาสันตุปัตตวาอเนกาปัญญาปิปินะสันตุจัตเตสสาภวสปิติโยอิวัจตุสัพพะโลกโวินาสันตุวเตตัวนรโยสุปิจิกายุโกนิวารานะสุขจังอุราเรโนจตาโลธรรมาวัตตุอายุวโนสุขังปะลังต่อไปเป็นครอบครัวที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ได้รับพรเนออิทธิสัมปติตังตุมังกิปะเมวะชะเมจตุสัพเพปุเรตุสังกปะจันโทปนะระโสยะถามณีโนติละโสยะถาอินินาภูมะภูภาลาจะตานังจะตุปัจจัยไตยวัตถุตานะปัตตังตานังโมติสังตานังเมปานะปัจจโยโหตุโนติจามีและอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันนี้สนิสุขมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายทั้งนี้ปฏิปนามะโพราสังฆานางจันทร์ปองโยธาราชพร้อมครอบครัววันเต้าแต่นั้นต้นเองได้วันเต้าแต่นั้นไม่มีนางสาวสุดารัตน์จอมบินทองก็มาถวายทานต้นเงินบุญไปงานยังนางคำแปงจอมบินทองไว้กำเป็นกำตัวนึกจุงยังมีและมาเต้าแต่นั้นไม่มีนางศรีนวลดวงสร้อยพร้อมครอบครัวนายสมเกียรตินางไววานวงศิริได้มาน้อมนำถวายเป็นรูปปัจจัยเนื่องในการกระทำบุญกระทำกุศลในปีนาการะนี้ยามนี้เพื่อจะน้อมนำเป็นทานเป็นบุญกุศลในการสมทบดุลในงานฉลองปล่อยหลวงตามศาลาปฏิบัติธรรมในโอกาสกาลปัจจุบันยามนี้นั้นจงจักมีบุญญาไรเสียอันเกิดหน้าที่ไหนยังของท่านทั้งหลายได้มีจิตใจออกปากสัตย์ก็ขอมือสมมาโนไมไฟง่างจะได้ลงของกลางอยู่สักเยี่ยงสักประการใดวันดุจตาทั้งหลายมวลบุกนี้อันท่านทั้งหลายได้จิตใจออกปากสัตย์ก็ขอมือจงด้วยอุดมสาระบุญที่ดูเยี่ยงทุกประการนั้นจงจักมีเรื่องแค่ดีใจอย่าทุกประวังใจยะมังกลังใจยะมหาลาภังใจยะสุติพระวัตตุเตบุญยะลายสิไปห้ามก่อนเด้อใจยะตุลวของนางแห่งทองโยธาราช
และนายนพกรนางอรไทยจอมปิดทองนางสาววันนิดาเด็กชายชนะวันจอมปิดทองนางสาวสุดารัตน์จอมปิดทองและนางสิงห์วันดวงสร้อยและนายสมเกียรติทองไปวันมนศิริได้ขึ้นไทยออกปากสำนักสกองได้มีจิตใจอันประกอบไปด้วยความสุขและความเจริญพ้นเสียงก็เสียงก็เดือนก็เจ็บก็ไฟก็น้ำก็ต่อไปครับปอนเนอร์ วันก็เกิดก็แม่ก็ปัญญาก็ ผ่านงานแต่ชาติ ได้บริโภคไว้สนับสนุนไว้ในสุวรรณสังเรือแห่งคำขอพระพุทธศาสนาและสุขจะมีจะแก่หนีใจจะทุกข์ระวังใจยะรักใจยะมหาบาบังใจยะสัพพิพระวันตุเตสเตชิโนวิวัตโตญาติ สัพพะโสโตวิโนสัพพะปะเตภะวะตวันติประโยชน์สิเสวะยุโกภวะอเปตะนังสัพพิสัพพิยังวัฏฏะจายโนจัตตารโอตัปเปวะระโพลิตายุวัฏจังสุวรรณสัมภะโตปัจจัยอานาโกนิสัพพะวันเตนะเป็นเข้าพระปายาปิอาสุไม่มีในที่อนุโมท นา นา ชนีอันเดชเจเป็นเข้าพบกันด้วยเด็กสีเมษายนเป็นเข้าพบกันด้วยญาญาเป็นสตอกนั้นมามีนายประเสริฐมาครัวนั้นด้วยเป็นเข้าพบกันด้วยญาติญาติครับนั้นมามีเป็นเข้าพบกันด้วยสตอกนั้นมามีวันปอนที่เมษากันรถพร้อมกันด้วยคณะสิทธิ์ญาติโยมล้านอันพี่นอนที่บิ๊กคินเชียงใหม่สาขาบ้านสารพีบ้านหนองป่าแสะพร้อมกับด้วยลูกเราลาเลได้มาร่วมในงานฉลองสาราปฏิบัติธรรมของวัดสันกยองวัดสนิทและมีปฏิตนตัวให้ผู้ข้าก็มีธรรมะเมตตาคอยหน้ารับเอาอย่างจะเป็นปัจจัยใต้กับเป็นการสลายของสถานจัดได้มาทำเป็นการเลี้ยงพ้นเสียงประวัติกังวลอันตรายเป็นต้นว่าข้อผีข้อเย็นข้อวันข้อยามจุกผีจุกเดียนจุกวันจุกยามไปใจกับดูแลพุทธศาสนาองค์สลีทรัพย์ปัญญูพระพุทธเจ้าไปยืนยาวนั้นนั้นจะมีจังมีใจเนี่ยทุกวังใจเนี่ยมันกำลังใจเนี่ยสุดถิงพระวันตุเตอายุวัตโกนานาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกทุสัพพตาทุกโลกาพยาเวลาสุขาสันตุสุปัตตวาอเนกาอันตัญญาปิณินะสันตุสัสสาเพราะว่าสปีติโยวิวัจตุสัพพะโลกมาเตตวันตโยสีกิกายุโกอภิบาลานาสีสันจังมุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมนาตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิทานังอาบังสุตาพุทโธมังกะละสัมพุทธะสัมพุทโธสัมพุทโธพุทธมังกะละมังกะมาสัพพะสัพพะปะโมนะโมมังกะละสัมพุทโธกัมปิโนตุตโสอนุนามังกะระมังกะมาสัพพะสัญญาปะโมเลสังโฆมังกะละสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆังมังกะมาสัพพะโลกาปะโมเลเอวะมุตุนิและอาจาไนวันนี้ก็นาเป็นวันดีสลีสุขมังคละอันประเสริฐนั้นเลิศยิ่งกว่าวันและยามตลายวันนี้ใหม่ดีตรงตัวของนายศักดิ์นางความพิธีพร้อมครอบครัวได้มาน้อมถวายจตุปัจจัยต้นเงินต้นทองในการยาละวันนี้จตุปัจจัย600 บาทกระเต้าไปนับในดีนางบัวแก้วกันปัจจัยพร้อมครอบครัวได้มาร่วมประมูลจตุปัจจัย1,470 บาทและบรรเทาแต่น้ำปรมาโคราสดานายทวัชใจนาธรรมปัญญานางอมรธรรมปัญญาพร้อมครอบครัวได้มาถวายทานไว้กับตนกับตัวกับจูดูแลบวรพุทธศาสนาคุณสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรเทาแต่นั้นปรมามูลสดานางตะเป็นสุขเป็นนางสาวเป็นจมาแสนคำได้มาน้อม
ไว้กันโดนกันตัวไว้ไปปัดหน้าในดีกาการละวันนี้อย่างนี้ทั้งยุงทั้งดีทั้งเดินดีบุญญาลายสีท่านสลายต่างคนต่างก็มีจิตใจอันเมตตาไปมาน้อมถวายทานจะเป็นปัจจัยต้นเงินต้นทองในโอกาสการละวันนี้ยามนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเพื่อตั้งสลายและอยู่เย็นเป็นสุขในวันสุดยืนปราศจากเหตุทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีสิ่งใดมาทำมาหลายนั้นจงจักมีตั้งแต่ดีบุญญาลายสีที่นั่งทั้งหลายอันประกอบไปด้วยนายทุวันใจและนางอมรธรรมปัญญาพร้อมกับหัวและเต่านั้นอามายมีนางจันเป็นสุขเป็นนางสาวเป็นภาษาเสนคำเสนาบัวแก้วกันมาใจพร้อมกับหัวตลอดถึงนายสักวันวิถีได้ทำบุญนำงานในการแต่ละวันนี้ยามนี้ก็ขอเป็นบุญกุศลได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมันกว่าเดิมปราศจากทุกโศกโรคภัยและเจ็บไม่มีสิ่งใดมาทำมาหลายนั่นจงจักมีใจยะทุกประวันใจยะมังคลังใจยะมหาลาภใจยะสุขีวันตุเตสัพพีนิโยวิวัตตันตุสัพพะโลโสวินาศตุมาเถตวันนโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสันนิจังพุทธาพระจายิโตจัตตาโลธรรมาวะติอายุวันโตสุขังพระอนุโมทนาขอบคุณเด้อญาติกุศลและเจตนาของคณะสังฆาในชุดนี้ที่ได้ร่วมทำบุญอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเด้ออายุวันโนสุขังพลังดับดีฝันดีรับพรพุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธปิปัสสุธัมโมพุทธมังคละมังคัมมาสัพพทุกขาพระมุนเจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธกัปปิโลทุตตัสโสอนุปมะมังคละมังคัมมาสัพพปัญญาพระมุนเจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธวะระพระนินโยอนุปโลสังฆมังคละมังคมาสัพพโลกาปะมังคเลเอวันตุดีนะอาจจะในวันนี้ว่าเป็นวันดีสิริสุขมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศนิกวันและญาณทั้งหลายบัดนี้ไม่มีนายบัณฑิตโคตรกนกพร้อมด้วยนางสาวเลวดีโคตรกนกพร้อมด้วยบุตรและญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกท่านทุกคน
ได้น้อมนำมาถวายเป็นการเรื่องในการกระทำบุญสมโภชปล่อยหลวงของวัดสังฆยองได้ถวายการสนาปฏิบัติธรรมในโอกาสกาลบัดนี้บาระเสยองกองประเพณีอันเป็นบุญเป็นกุศลท่านทั้งหลายได้มาน้อมถวายเป็นการเพื่อจะไว้กับตนกับตัวไว้ไปข้างหน้าก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสุขทั้งดีทั้งดีใจยทุกวังใจยะมังคลังใจยะมหาลาภังใจยะสุขีพระวันตุเตสปิติโยวิวันทันโตสัพพะโลกวินาศโกมาเตภวัตวันตะโลโยสุขีทิกายุโกภวะอาภวาตาสิริสังนิจังวุฒาปัจจายินาจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังจตุปัจจัยทานังอุดิสะนังนิพพานังปรมังสุขังอนุโมทนาบุญกับครอบครัวนายสมเด็จโคตรกนกนางสาวเรวดีโคตรกนกของครอบครัวเนอที่ได้ร่วมบุญในโอกาสนี้ฮับปอนเนอร์พุทโธมังกละสัมพุทโธสัมพุทโธวิปัสสสัมโมพุทธะมังกละมังกัมมาสัมสุขะพระมังคะเลนะโมมังกละสัมพุทโธคัมปิโลทุตัสโสอนุธรรมะมังกละมังกัมมาสัมปะปัญญาพระมังคะเลสัมโมมังกละสัมพุทโธวลาตติปโยอนุตตโรสัมมังคละมังคมาสัพพะโลกาปะมนตะเลเอวังบุญดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสติสุขมังคละอันบาเสดำเลิศยิ่งกว่าวันและเดือนทั้งหลายบัดนี้ไม่มีปฐมะมุลสนาตนตัวของนายดาวิดโดนาลาและนางบัวลอยโยธาราชครอบครัวและพระเจ้าแต่นั้นปฐมะมุลสนาบายนาปาติของครอบครัวพี่น้องไทยใหญ่ได้มาร่วมกระทำบุญกระทำกุศลเพื่อจะขอน้อมนำถวายเป็นการเทหาเทบบุตร
อาเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำรักษาตัวของท่านในโอกาสกาลนี้ยามนี้นะจะมีจะมีใจมุกระวังใจยะมังกรังใจยะมหาลัมมังใจยะสุนีพระวันตุเตสัพพิติโยวิวัฒน์โตสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวะปอนเนอ วัตตะโยสุขังนิภวะวิภาสีสะนิจังพุทธาปัญญาวิโตจันทาโรธรรมวะอิติอายุวันโนสุขังพลังจตุปัจจัยอานังโมนิสังนังเนปปานังพระรามังสุขัง ละโสยธาไมมีปัทธมมามุล ขอบคุณทางนายดวินโดนราช สุทักษุน นางบรอยโดนราช ถวายทานเป็นปัจจัย พี่น้องสมบูรณ์บัจจิต เนื่องในงาน ได้ร่วมสมบูรณ์ ปฏิบัติธรรม ขอทุกท่านทุกคนมีโชคมีลาภ ศรัทธา ปราบแป้ชนะข้าศึก ได้อยู่ดีมี อายุวันโนสุขังพ มา ลั เสกสัต ง โลนจุงจังนี้จังแต่ดีลีมหาลาพังพุทธารักษาธรรมารักษาสังฆารักษาปิตะมารดาเปตะรักษาจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เอาแสลงมาเนเอาแสลงมากำเนอเอาแสลงมากำอ๋อเป็นว่าจุดนี้โดยกระนำประธานแม่บ้านยังมาเอาไม่สัก4-3มาเลยพร้อมแล้วบอกมีต้นแข่งขันแล้วเนาะฮับบอลเนอร์อิทธิตังปะทิตังตุมะอิตังเดวะเทมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนะละโสยถามณีโจติละโสยถาเอกังมุนตุดีและอาจจะในวันนี้ก็น่าเป็นวันดีสรีสุขมังคละอันประเสริฐดำเนินยิ่งกับวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีสัตานางสุรีวิถีพร้อมด้วยครอบครัวบัดเท่าแต่นั้นปรมาโมลาสัตานางเด่นคำสร้อยสังวานหรือว่าแม่กองได้มาร่วมทำบุญในโอกาสกาลบัดนี้บัดเท่าแต่นั้นปรมาโมลาสัตานายประวิตรนางสายพินปัญญาโสพร้อมครอบครัวได้มาร่วมทำบุญกุศลในโอกาสกาลบัดนี้ยามนี้บัดเท่าแต่นั้นปรมาโมลาสัตปลายเมย์พ่อน้อยแก้วขออนุโมทนากำนันนางสาวนางพระนาวิไลพระราพร้อมด้วยนายบุญรัตน์กำใจพร้อมด้วยนางแสงจันทร์พระราพร้อมกันนั้นมามีนายสงการในนางยุทธนาได้มาถวายสารของบรมบุษด้วยจ้าลอยเนอและ148นะแดงนางสมศรีป้องอ้ายและนางสมัยใจคำครอบครัวนายสมศักดิ์ลงลักจันแก้วมูลครอบครัวลำดวนประพฤติและกลุ่มอสมหมู่ที่7
ร่วมทำบุญในโอกาสคาระวันนี้ และนางลำดวงขุมเงินก็ได้มาร่วมถวายทานในโอกาสและบรรเทาแต่นั้นไปมีนายพงศวัฒน์มอนเพชรด้วยนางพรสวรรค์มอนเพชรได้ร่วมทำบุญในดีกาการะวันนี้ยามนี้นักปิ่นจักมีเจ้าแม่ดุลีใจยตุปวังใจยมังกลังใจยมหาลาวังใจยโสนีพระวันตุเตสัมปีติโยวิวัชันโตสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตะระโยสุขีนิกายุโกภวะอภิวาทนาสีนิสนิจังพุทธาพระชายิโนทัตตาโรธรรมาวะอันติอายุวันโนสุขังปะลังเอายินดีกับคณะสดาทุกผู้ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยลอยวันพรุ่งนี้วันที่2เนอะมาล้างถามแหมรอบ วันนี้วัดหาปุราปาริปุเรนทิสากะสังเอวะเอวะเอวะนังเวนังพุทธปฏิจิจิสังสังกังกิปะเมวะสมุทรละกัมมาสัพพะโตปันนาสมุญหาปณิโทสิตโสยถาเอวะเทวดีและอัญญะในวันนี้ว่าเป็นวันดีสิริอันดีเศษที่ใส่บายมีพ่อหลวงพ่อรักและแม่แด่หลวงสิริสิริวัจจารีเป็นน้องพบด้วยนางสาวจันทิกามาลีป้องโอมในนพรกันทับเชื่อวงเดชของขยายในการน้องพบกับปริญญาธิกาญาติมิตรพี่น้องที่ทุกคนได้มาถวายเป็นทานในวันนี้ฉลองศาลาศาลาปฏิบัติธรรมปฏิบัติสังฆยวัดนี้และชีวิตดีสวยให้ผู้ท่าก็มีธรรมะเมตตาหัวหน้ารับเอาอย่างจัตุปัจจัยปะลังได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีลาภปราบแพ้เพราะเดือนพวันพยายามจบปีจบเดือนจบวันจบยามเป็นใจกับดูแลพระศาสดาองค์สรีสัพพญูพระเจ้าปัญญยาวนั่นจะมีถึงดีใจเนี่ยทุกพวันใจเนี่ยมังกรังใจเนี่ยโสติพวันตุเตอายุวัตตะโกรันวัตตะโกสิริวัตตะโกยศวัตตะโกภรวัตตะโกวันวัตตะโกสุขวัตตะโกทุสัพพะทุกขโรคาพยาเวราโสกาสันตุปัตถวาอเนกาอันตรญา
นาปิวินะสันตุจัตเตสสาภวสปีติโยวิวาจันตุสัพพารุโภวินาสันตุมาเสตวันประโยสุขีกิคายุโภวิวารานัสสินิสนิจังพุทธาปัจจัยโนจัตตาโลธรรมาวัตันตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิทานังวาระมังสุขังอ้าวรวย148รวยบรรบุกรวยและจะไปลืมวันที่2นี่นะครับนินจาต้องนินจาไอ้เนี่ยรอมันบั่นที่ต่อไปหมู่บ้านการกระดงสันทรายเหนือหมู่4ฮับปอนเนอร์ยะถาวะลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปะจิตังตุหากังปะเมวะสมิงสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราสุญญถามณิโชติกาสุญญถาเอวังโหตุดีและอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสิริอันพิเศษนั่นหมายมี
หมู่บ้านการกันนกปิว2 หมู่ 4เป็นเข้าพร้อมกับด้วยญาติกายญาติมิตรพี่น้องทุกคนก็ได้พากันมาสนงคงควายตกแต่งแบ่งข้อมน้อมมายังพระพุทธพาราชาดวงดอกไม่รับเรียนไรอย่าบรรลุตาต่างหลายตั้งมวลหมู่นี้เพื่อนจักมากระทำกระนามาเป็นการเครื่องในงานเฉลิมฉลองยังสราปฏิบัติธรรมของวัดสังกยอวัดสมีเสรีวันนี้วันตัวแห่งตัวราคำมั่นเมตตาหวยหน้ารับเอาอย่างจะมีปัจจัยใจเหนียวที่ตามสบายของสถานญาติโยมเพื่อมาไปมาแฝงซ่อมแซมข่าววัฒนวัตถุของวัดสังกยอต่อไปในการช่วยมูลค่าและสมาธิเพื่อได้อยู่ดีอยู่สุขมีโชคมีลาภปราบแพ้คำพิสัตรู้เป็นข้อผีข้อเย็นข้อวันพยายามเพื่อมีโชคเรียนโชควันโชคยามไปใจคำสู่ดูแลศาสนาองค์สลิอยู่พระพุทธเจ้าไปยืนยาวนักนั้นถึงจะมีเจ้าเป็นใจเนี่ยทุกฟังใจเนี่ยมังกรังใจเนี่ยโสดเถงเขาวันตุเตอายุวัตโกรานวัตโกสิริวัตโกยะสวัตโกภารวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกทุสัพพะทุกขโลกาปัญญาเวลาโสกาสันตุจุปัจจวาอเนกาอนุตรญาปิวินะสันติสเตสลาโสสัพพิสโยวิวาจันตุสัพพะลูโกวินาศตุมาเสภวันวันประยุสริยุกายุโกวิวาราตสิสันจังพุทธาปัญญายโนจัตตาโนธรรมาวัตตุอายุวันโนสุขังพลังพุทธิทานังวาระมังสุขังรวยเนอะวันนี้วันที่1น่าจะไปลืม148เด็กที่วัดในวัด148 ปัจจุบันมีตัวตัวถ้าถูก148นะอย่าลืมวันที่2ตั้งหนึ่งรอบวันที่2ตั้ง2รอบครอบครัวได้ร่วมทำบุญจะร่วมปัจจัย1,000 บาทนางสาววัชรีบอกสิ่งพอครอบครัว1,000 บาทให้ดีการวันนี้จะถูกจับดีเรื่องแต่เดียวใจทุกประวัติใจ
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور